ดเงินเทียมฟ้าเปรียบเช่นสติปัญญาไฟหาโหลโหล1 2 3ข้าเจ้าขอไหว้สายังพระพุทธปิมปาสารูปเจ้าพระพุทธปฏิมาประธานพระเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันทะบรรณาตั้งไว้บนวิหารหลวงอันเป็นพระรูปปูนปั้นที่งามองค์หนึ่งในเมืองเวลุคามปัสสางเฮาโรงอุโบสถวิหารน้อยพระเจ้าตันใจพระธาตุเจ้าเจดีย์กุฏิทรงโฮงหลวงโฮงน้อยศาลาบำเพ็ญบุญเอามือก่อนเราไม่ต้องเพิ่มเถอะศาลาการประเรียนศาลาบาทศาลาพระเจ้า108 องค์ไว้สาเทวดาเจ้าไว้สาเทวดาเจ้าวันใหม่วันนี้วันพฤหัสบดีที่30เดือนธันวาคมพุทธศักราช2564เดือน3เดือนแฮมกี่ค่ำนานนั่นอ้วนก็ลืมนั่นเจสีบัณฑิตก็ลืมไว้สาเทวดาเจ้ารักษาพระบรมธาตุเจ้าอริปุญชัยเวียงระปูนมหิยังกะจอมยองเวียงยองตะวันออกเวียงระปูนเจ้าอินทขินหลักเมืองเวลุคามปัสสางวัดอินทขินหลวงอินทขินปัสสางอินทขินหลวงปัสสางน้อยรักษาพระนอนม่อนจางพระพุทธบาทตากผ้าบ้านเราพระเจ้าตาเขียวและวัดยังกำฐานันตรวิเศษตัตินีไว้สาอดีตเจ้าวาดจุตนจุองค์อันมีท่านพระครูสิรินันทคุณครูบาเจ้าสินวลฮอดมาถึงท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทประเรียนธรรม8 ประโยคท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกตลอดถึงพระเจ้าประสงค์ที่นิมนต์มาเทศน์สวด
ค่ำคืนวันนี้ตะคืนแล้ว และเจ้าวันนี้อาจจะเตะทำกันตลอดวัน โดยมีพ่อครูอ้วนกับอาจารย์นานเจ็ดศรีช่วยประคับประคองเจิญจวนศรัทธาประมุนบ่อหินตีนดอยพระบาทและศรัทธาพี่น้องน้ำอำเภอพระพี่น้องดงระศรีอำเภอบ้านหงบุญแม่แดงปะน้อยศรัทธาวัดสันปยางนอมเวียงดอกปูนอันเป็นโยมอุปถัมภ์อุปถากท่านพระมหามาแต่เดิมมาช่วยขันโกนเข้ามารูปญาติตลอดถึงคุณบุ๋มพร้อมกับคณะบัดนี้เป็นสุภานิมิตอันดีก่อนรุ่งอรุณสางไหวสาปรมีธรรมท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทท่านเจ้าวาดขึ้นบนธรรมาสน์แก้วหลังจากนั้นเจิญนานที่สี่ได้จุดเทียนส่องธรรมพระครูอ้วนจะนำไหว้พระสมาทานเบญจศีลและฮือนานที่สี่ได้อาราธนาธรรมอานิสงส์พญาเวสสันตระสื่อไปไหว้สาท่านมหาได้ขึ้นบนธรรมาสน์ท่านนานที่สี่ได้เป็นผู้จุดเทียนทรงธรรมเล่มแรกจะโชดช่วงชัชวาลตลอดกาลถ้ามีอันยังก็คือนานเจสีได้อู้เรื่องการอานิสงส์ฟังธรรมและวันนี้ ทางวัดฝ่ายหินให้เป็นวัดของท่านพระมหาสวัยหรือพระครูปริยัตยานุศาสตร์ด็อกเตอร์ท่านอาจารย์วิทย์ก็วิสุวัตรรองเจ้าวาดพอขึ้นวัดฝ่ายหินและมอบพือพระสงฆ์องค์สมณเณรเจ้าหน้าที่มาบันทึกออกวิทยุตะคืนนาทีสีเสียงดังทะลุทะลวงว่าเขาสองคนนะอันอาจารย์ปอกอยู่ราชภัฏโทรมาพ่อครูมีไหนอย่างงี้เสียงพ่อครูกำนันเจ็ดสีอยู่วัดจังกำเนี่ยมันชวนผมรอว่าก็ไปหู้ว่าอาจารย์ปอกจะมาอีเนาะตอนนี้สะเดาะเคาะนะเสียงมหาประสิทธิ์ออกพอกำนันอุดมคืออีหรอดังนั้นเจิญนานเจสีได้จุดเทียนส่องธรรมไหว้สาท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ขึ้นบนธรรมาสน์นานเจสีเกณฑ์ขันศีลเนอะบัดนี้เราจะไหว้ยังพระโบสถ์พระบาทพระธาตุพระธรรมพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุพระทันตธาตุพระตักขิณโมลีธาตุพระอุรังคธาตุพระอังคารธาตุพระอรหันตธาตุพระอธิธาตุพุทธปิมปาสารูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันทปนาตั้งไว้บนวิหารหลวงวิหารน้อยพระเจ้าตันใจโรงอุโบสถพระธาตุเจ้าเจดีย์ศาลาบำเพ็ญบุญณวัดช้างคำตำบลมะกอกตักขิณโหนไตรพระนครหริพูนชัยเวียงละปูนอันเป็นฐานนันตรวิเศษณบัดนี้กราบหนึ่งกราบสองกราบสามได้ก้าวกำปุจจาไฟไหว้พระตามแบบเบาโบราณล้านนาเมืองละปูนเมืองเวลุคามป่าซางวัดจังกำ
พร้อมกันณบัดนี้อิมินาสการเลนะพุทธังปูเชมิอิมินาสการเลนะธัมมังปูเชมิอิมินาสการเลนะสังฆังปูเชมิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินิมนต์ท่านมาขึ้นบนธรรมัดแก้วญาณนาฏสีเกณฑ์ขันศีลเนอตั้งอกตั้งใจสมาทานหับศีลตามแบบเบาโบราณล้านนาเมืองลำพูนเมืองเบลูคามปัสสางและสดาวัดจังกำเฮาพ่อแม่ศรัทธาอยู่ปอกประมุนก็ดีปอกดินดอยพระบาทบอกบ่อหินตั้งอกตั้งใจสมาทานเอาศีลศีลนี้เป็นข้อห้ามที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้คนใดตั้งใจปฏิบัติก็จะได้ดีตลอดกาลดังนั้นเชิญทุกท่านได้ตั้งใจสมาทานหับศีลเป็นวาระแรกมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขานันทายาติสระเนนัสสังหาปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขานันทายาติสระเนนัสสังหาปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขานันทายาติสระเนนัสสังหาปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสัง
ฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาตินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมระยะมัจจะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัจจปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุตะกี้นั้นอาจารย์มหาอินทร์สมเตปินมัคคณายกวัดเจ็ดลินได้ตามเตือนทรงธรรมธรรมแห่งพระพุทธเจ้านั้นอาทิกันรยานังมีความไพเราะในเบื้องต้นนั่นคือศีลมัชเชกันรยานังมีความไพเราะในท่ามกลางคือสมาธิปริโยสานะกันรยานังมีความไพเราะในที่สุดนั่นคือปัญญาไวสาเทวดาเจ้าหมื่นโลกจักรวาลไวสาพระเจ้าประสงค์องค์สมณเณรทั้งอรัญญวาสีวัดป่าคามวาสีวัดบ้านกาเปลี่ยนญาติธรรมกัลยาณธรรมตลอดถึงจะค่อยเศรษฐีใจบุญในทุนใจดีพ่อกำนันพ่อหลวงศรัทธาบ้านประมุนบ่อหินตีนดอยพระบาทศรัทธาพี่น้องต่างบ้านโฮงต่างเบียงดับปูนเม็ดลิมเม็ดแดงอำเภอเมืองเชียงใหม่ที่ได้มาปฏิบัติธรรมตั้งใจฟังอานิสงส์พญาเวสสันตระเจิญอาจารย์เสียงม่วนเสียงดังรูปรอคืออาจารย์นานเจศรีได้คือเกียรติอาราธนาธรรมกันแรกวันนี้ณบัดนี้เจ้า ครับขอบคุณพ่อครูอ้วนครับ
ครับกราบนมัสการนะครับท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทแล้วก็ขอกราบสวัสดีไปยังบรรดาพี่น้องศรัทธาสาธุชนที่รับฟังอยู่ทางคลื่นวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝ่ายหินนะครับเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรนะครับวรจักโกนะครับก็อานิสงส์ของการฟังธรรมนั้นมีนะครับอยู่5อย่างนะครับอัตสุตังสุนาติได้ฟังเรื่องเก่าสุตังปริโยทเปติได้เล่าเรื่องใหม่กังขังนะครับวิหานติหายข้อข้องใจทิฏฐิอุชุงกโรติหันได้ถูกต้องแล้วก็จิตตมัสสะปสีทติจิตผุดผ่องแผ้วจากนี้ไปจะได้อาราธนาธรรมนะครับอานิสงส์เวสสันดรเมตตาธรรมในท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าวัดจังกำประธานอบต.มะกอกเป็นลำดับไปณบัดนี้เวสันตระนิสังโสขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทโธตนผ่านแผ่วเมตตาคือนั่งบนธรรมะแล้วเตสนาธรรมขอลูกศิษย์พระองค์คำตนปิ่นเกล้าได้คุณแน่มุขเจ้าเตศอานิสงส์เวสสันดรนั้นเล่าตั้งแต่เก้าจนถึงปลายย้อนผู้ขาตั้งหลายตั้งยิ่งใจใหญ่น้อยได้มาแปลงใจนั่งนิ่มเรียบร้อยย้อนมีใจห้อยอยู่ได้ฟังธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมะพุทธพจน์นั้นมีมากมายหลายหลากล้นแต่ถ้าย่นย่อแล้วบอกแคล้วสามอันเป็นแก่นของพุทธพิสุทธินามหากทำตาม3 ข้อนี้ดีทุกคนดีที่1พรานความชั่วทั่วทุกอย่างดีที่2สรรสร้างอบรมบ่มกุศลดีที่3ทำให้ดวงใจใสใสทุกคนตัวมวลชนต้องได้รับกับผลดีสุพระมัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่การปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,563 พรรษาปัจจุบันสมัยวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่30 เดือนธันวาคมพุทธศักราชา 2564หมายมีเจ้าสมณศรัทธาและมูลศรัทธาในจตุรทิศทั้งสี่มีจิตใจคลี่เจยบานจะได้ฟังน้ำธรรมคำสอนในส่วนแห่งมหาชาติเวสสันตรชาดกเนื่องในโอกาสที่คณะสงฆ์หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกโดยวัดจังกำอันหมายมีตนตัวอาตมาภาพเป็นต้นเป็นประธานคือพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าอาวาสวัดจังกำประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกป
ประธานหน่วยเผยแผ่ธรรมเพื่อพระพุทธศาสนาในนามของคณะสงฆ์หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกคณะสงฆ์ในตำบลมะกอกและอำเภอป่าซางอันหมายมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ผู้เป็นสังฆนายกะระดับอำเภอเป็นต้นเป็นประธานคณะคฤหัสถ์ญาติโยมอันประกอบไปด้วยท่านกำนันอุดมคำปัญโยกำนันตำบลมะกอกเท่าหลวงนรินทร์อุตสาปันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6บ้านพระบาทตาผ้าอำเภอป่าซางพ่อหลวงสมศักดิ์มโนเทพเป็นต้นเป็นประธานร่วมกันและคณะญาติโยมที่ฟังรายการขึ้น104ภาคกลางคืนรายการเสียงธรรมก่อนรับตาเจ้าวันนี้อันเป็นปัจจุบันสมัยจะได้เทศนาธรรมก็ขออนุโมทนาก่อนที่จะได้ฮือปอนก่อนจบก็อนุโมทนากับบรรดาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านเอาตั้งใจฟังน้ำฟังธรรมอันเป็นส่วนแห่งการเสริมต่อเสริมสร้างสนับสนุนส่งเสริมกำลังกายกำลังวาจาและกำลังทรัพย์ในการจุนเจือช่วยเหลือสนับสนุนกิจการส่งเสริมกิจการงานตั้งธรรมมหาชาติดังที่ท่านทั้งหลายฟังและพอตั้งแต่ตะวามาโอกาสบัดนี้จะได้เทศนาธรรมอานิสังสผลแห่งมหาชาติเวสสันตราชาดกเป็นเบื้องต้นถัดนั้นไปก็จะเป็นทศพรหิมพานต์ตาลนขันจนปริโยสารสุดซ้อยตึกที่13กันจนกระทั่งจะได้หมดเวลาตั้งใจฟังกันไปในจำนวน1,000 พระคาถาณโอกาสบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโสขากามาปะเทตาอริยเมตไตยังปัสสิตุงเวสันตระจาตกังสุนิตวานาติเนนะปรินิตังเยจะสุตวาสักกัจจังสัมมาสัมพุทธาเทสิตังจาริตวาเทนะปุญเยนะเทวะโลเกละมันติติสาทโวดุลาโสตุจนาสะปุลิสะตั้งหลายตั้งยิ่งใจละลามแล้วแถวเดาอันมีเจ้าสมณะศรัทธาตนตัวแห่งเฮาอันเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านามปรากฏในพุทธศาสนาว่าธรรมาปินันโตภิกขุวัดจังกัมเวลุคามป่าสร้างนครหาริพุนใจเกี่ยวกวางเป็นตนเป็นประธานท่านกำนันอุดมคำปัญโยเจ้าแห่งการปกครองส่วนเจ้าบ้านเป็นกำนันตำบลมะกอกหมู่ที่7ว่าสันนั้นทัดนั้นมาหมายมีท่านผู้ใหญ่บ้านนลินอุตสาปันผู้ใหญ่บ้านตำบลมะกอกหมู่ที่6แห่งนี้บ้านพระบาทว่าสันนั้นทัดนั้นมาพ่อหลวงสมศักดิ์มโนเทพผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9แห่งบ้านบ่อหินที่นี้และศรัทธาทายกทายิกาผู้อยู่เบื้องหลังแห่งการทำบุญสุนทุนสุนทรทานวังธรรมมหาชาติเวสันตละจาดกนี่นาปีนี้พัมว่าเป็นปีที่14ที่หมู่เฮาเหล่าเจ้าข้าสะดุ้งตื่นมื่นตาฟังรายการวิทยุคืน104หมายมีเจ้าสมณะศรัทธาท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิโจเจ้าอารามาธิปติอธิการสมภารวัดปายหินตำบลสุเทพผู้อำนวยการและแห่งวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมตนตัวแห่งเฮาท่านทั้งหลายได้เกิดมาเป็นเจ้าพุทธมาพบพระพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้า
เป็นต้นคิดพระธรรมเจ้าเป็นเนติแบบอย่างแนวทางมีอริยสังขเจ้าสามเณรเจ้าที่จะได้ประพฤติปฏิบัติวัตจริยามีศีลาสุตติคุณไปจนกว่าชีวิตจักดับจิตจากเมืองโคนมหาชาติเวสสันตราราชานินาหมู่เฮาเหล่าเจ้าข้าอันมานั่งดาฟังธรรมที่นี้จักสำแดงอานิสงส์การปูชาฟังยังธรรมมหาชาติเวสสันตละจาตกาอันสังกายนาจารย์ก็บอกยกขึ้นจากมุขตวันเยจนาอันว่าคนทั้งหลายอันมักผาธนายังสุขแก่ตนไปนาเพื่อจะใครหันนาพระเจ้าฟ้าตนชื่ออริยเมตไตรดังอ่านก็จงแต่งเครื่องปูชาแล้วฟังยังมหาชาติเวสสันตละจาตกะนั้นนาโดยครบยำวิเศษดังพระพุทธเจ้าเทศนามาปุกละผู้ใดได้ฟังธรรมพระเทศคือชื่อว่ามหาเวสสันตลาจาตกะอันเขาผู้นั้นจุติจรตายจากได้พัดภาคจากมนุษย์โลกเมืองโคนนำเอาตนไปเกิดห้องฟ้าเลิศสิปะอาวาสากันเสียงอายุจากเทวโลกมาเกิดก็อยู่สถานเลิศเมืองโคนวัตถุใดตนก็มีจุสิ่งจุอันมีบุญยิ่งกว่าคนทั้งหลายเยเกจิอันว่าปุกละผู้ใดได้ผู้จาทำเวสสันตละแล้วก็จักกรากล้าแกล้วจากพยาจุติมรณาบ่ได้ไปเกิดทุกขติบ่ปาเสดสั่งสักอันเตียนยอมมีสัมปติทนตัวจมจืนคนผู้อื่นวันตาเพราะได้ผู้จาทำเวสสันตละราชาจึงบอกก้อยกาต่างบุญและนาตสวรากันดังราภิตัวเยผู้เจนตีเยจะนาอันว่าคนทั้งหลายผู้ใดจุใหญ่น้อยใจยิ่งได้ผู้จะเอาการทศพรว่าโดยครบยำแล้วดังอันผลบุญอันนั้นก็มักคือสมกรรมกรรมภาตนาตั้งมวลบ่อแพ้พวนแก้วกาดคือว่าได้ปราสาทมียอดจั่วจ่อว่าฟ้าสูงประจิตริศนาด้วยแก้ว7ประการจำบัวระมวลจางมาตั้งมวลละสิ่งพลุกล้ำยิ่งทัศวราอันขุนอินตาเจื้องเจ้าคือแก่นางหนอเนาพุทธดีสมบันมีช่วยกำก็จักเถิงเมืองฟ้าตลอดเนรปานและนาหิมะวันตังละพิตัวเยผู้เจนตีเยโยมนุสาเยจะนาอันว่าจนทั้งหลายผู้ใดได้ผู้จากันหิมะปานดวงวิเศษภาละเทศนาก็จักถึงสุขลำยิ่งจำเลินบุตรที่ยิ่งด้วยเขาของเงินคำกองลูกเมียมากสุขาหากเหลือหลายอันหนึ่งคนทั้งหลายผู้ใดได้ผู้จาแล้วตาหน้าคันเรือเครื่องวิเศษเพราะยื่งเหตุสัตตะมหาทานก็จักบ่มีบริวารบ่น้อยข้ายิงใจ700ตั้งสาวหนุ่มวันน่ะจุมผิวงามสำลิดทีตนอันใดปูจาตานนั่นแหละนาวันนาพระเวสังละพิตัวผู้เจนติเยนะลาอันว่าคนทั้งหลายฝูงใดได้ปูจาธรรมกันวิเศษชื่อวันนาพระเวทดวงงามก็จะมีปัญญาลามหลายหลากทั้งแคว้นมากจุมปูสัทธโลเก่งขามสมพัติมากมีมาเทพยดายอมหักษาบ่ได้ขาดเหตุใดปูจาการวันนาประเวทแม้นเกิดในประเทศเขตแดนใดคนเอาใจเอ็นดูต่อ
เหตุใดสร้างก่อวันนะประเวทกะไว้วันนะประเวทกันดังจูจักะปะปังราภิตัวเยปูเจนติเยนาราอันว่าคนทั้งหลายได้ปูจากันชื่อจูจักะปะปังเตนะลาคนทั้งหลายภูงนั้นก็จักได้บุญวิเศษสัมปติเทศลวงลายวันน่าใสเผวผ่องเป็นที่ยกย่องเชิดชูวันตาสิเนหาแก่คนและเทวดาข้ายิ่งใจจุเมื่อคนถูกเนื้อเพิงใจภริยาสามิกาบุตติบุตตาใดก็ฟังคำสั่งคำสอนแนะนำพร่ำกล่าวเป็นดังอามิตาตาปนาฟังคำสามิกาผู้เท่าจลาดังอัญจุระวานังราภิตัวผู้เจนติเยมนุสสาอันว่าเจ้าวามนุษย์คนใดได้ปูจาจุระปันดากันก็จักบัวระมวลโดยส่วนอุยยานป่าไม้และสละไสยาใหญ่โบกราณีประดับประดาดีโดยเงาบัวหัวป้านสวนดอกไม้นั้นก็ปาริปุณนังห่มไม้บางจูมือพญาธิบ่อเอือมาหาเหตุใดปูจากันจุระปนและนามหาวานังราภิตัวปูเจนติเยนาลาอันว่าคนทั้งหลายฝูงได้ปูจายังกันมหาพ้นก็จะได้อานิสังสะผลไรนามกาเขตประกอบไปโดยเย้าเรือนและสินสิ่งย่างมามีงัวควายสัมปติหลายมีมากบุญกุศลนาคหักษาเหตุได้ปูจายังทำมหาพ้นนั่นแหละนากุมาลาปะปังราภิตัวปูเจนติเยนาลาอันว่าคนทั้งหลายฝูงได้ปูจายังกุมาลาปะตะกันดังกันใหญ่ได้สัมปติไต่ด้วยมายศศักดาแผ่กว้างเป็นเจ้าจ้างปราบจุมปูมีคนอินดูสังเวชสุดเสียงเขตนิพพานาได้จักได้หันอริยเมตไตรยาบอกกากาศแก้วสมบัติมั่งมีมูลเมืองแล้วจักได้ถึงนิพพานสุดเขตเหตุใดปูจายังกุมาลาบันแลกมาทีปัปังลาปิตัวผู้เจนตีคนทั้งหลายฝูงใดได้ปูจากันมัดทีจักได้สัมปติมีมวลมากอายุหากยืนยาววันนะเผาผิวผ่องยามเตียวต้องหุ่นใดละภาสการไหลลาภาสการใหญ่ไหลมาสู่สมภาตนาจุประการยะสะบริวารบ่มีภัยแหน่งหน่ายสุขเท่าลายจักได้เพิ่งยามจะลาเหตุได้ปูจากันมาทีเจ้าและนาสักกะปะพังลาภิตัวปูเจนติคนทั้งหลายฝูงได้ปูจากันมาทีจะได้สัมปติมวลมากอายุหากยืนยาววันนะพราวผิวผ่องยามเตียวต้องหนได้ลาภาสการใหญ่มาไล่สู่ภาธนาจุประการยศวาบริวารบ่มีภัยแหน่งหน่ายลูกเต้าลายจะได้เพิ่งยามจะลาเหตุได้ปูจากันมาทีเจ้าเล่นนาสักกะปะพังลาภิตัวปูเจนติเยอุคลาอันว่าคนทั้งหลายผู้ใดได้ปูจายังสักกะปานะจักกะบันกันก็จักบัวริบุญยังเข้าคองสัมปติและเถิงสุขสวัสดีเป็นที่ฮักที่หุมแก่คนและเทวดาทั้งหลายลาภาสการไหลมาสู่จ้างมากูสิเนหาเข้าของหายก็จักคืนมาดังเก่าเหตุได้เล่าเทศนาและปูจาสักกะปะสักกะบันกันพาเสดนี่แหละนามหาราชปะพังละพิตัวปูเจนติเตนะปุญญวิปาเกนะกะยิลาราชาอุนติค
คนใดได้ปูจากันมหาราชอันนั้นภาระนาบุญตันจักมาทันโลกเครื่องบริโภคโภกามีเสนาสีจำพวกเป็นบริวารยศศักดิ์สักการไหลมาสู่เตียนย่อมได้สมาคมกับหมู่ญาติพี่น้องผัวเมียสังฆเยียตังคาธาแถมนางนาสะนมหลายก็ย่างม้างัวควายก็บอกขาดคนขับคนฟ้อนดุริยาดังนาตะดนตรีเจ็ดเหล่าเผาก็มีเสียงม้วนเพาะเฝ้าปูจาสักกติยาปปังละพิตัวปูเจนติมนุสาเยนะละเยจะนาอันว่าคนทั้งหลายภูมิได้ปูจากันสักกติได้สัมปติมวลมากข้าศึกหาขามเกรงไผ่บดเต็งเหน็นหนีบจักได้รีบสะเวยสุขหายจากทุกโป่งปอดต่อเต้ารอดนิพพานกันนะกะละกันดังอันว่าผู้ใดได้ผู้จาแล้วยังดวงมหาจาติแก้วยื่นนครกันภารนาบุญพันบังเกิดได้เสวยอานิสงส์เลิศจุภาคาจักได้เป็นพญาอันสประกอบด้วยเสนาสี่หมู่เหล่าอันหักษาข้าพ่อเฝ้ายำแยงเสนาแปลงจ้างมาเสนาลดกราเที่ยวตีนเดินตามดินอากาศปักขาปักขีจาติสิเนหาจักได้สมาคมกับญาติกาพ่อแม่พี่น้องแต่เดิมมาสัมปติมีสังฆยาบ่ได้เหตุว่าได้ปูจากันนกรวัดตัวนาสังกายนาจารย์เจ้าทั้งหลายกล่าวสันนี้แล้วก็จักได้กล่าวคาถาว่าปูจาละปาเกเตนะยันติทุกขติงเตนะปุญญาสะปาเกดังนี้มีความว่าคนทั้งหลายภูมิใดได้ปูจามหาเวสสันตละจาดกผู้จักได้เป็นเจ้าพญาในเมืองคนยศบริวารบ่โจรมีมากจ้างมาหารหากเนืองนานมีกองนันทเปรีเกาปันลูกปิยพินทุกเกาผูกเกาพันเสียงสัทธาสำเนียงจมจืนสนุกต้องตื่นทุกระวายตรีทิวาทาสีทาสามีมากพร้อมอยู่แวดล้อมปรนนิบัติทิพยาสมบัติลำเลิศก็บังเกิดมีตามมาเล่มเงินเล่มคำและเสื้อผ้าย่างมาขาบเข้าเปลือกเข้าสารก็จักมีตามกำพาธนาจุมือจำเริญเชื่อมงคลยะทากาละเมื่อใดพญาสลีอริยเมตไตรมาตลัดพญาปัญญาเป็นพระปายนาบุญแก่กาก็จักได้หันบ่ทรงใสเหตุนั้นนาได้เป็นปาไทยังก็กับธรรมมหาเวสสันตละจาดกยกมานี้แล้วก็จักได้ถึงซึ่งเวียงแก้วยอดมหาเนรปานและนาเทศนาปริโยสเนสาธิกาธรรมเทศนาโสตปฏิภราตินิปาปุนิงสุปหูจนาในเมื่อแล้วธรรมเทศนาพระพุทธเจ้ากล่าวมาดังนี้แล้วคนทั้งหลายบอกก็บอกแก้วยังโสดาสกิตากาอนากาอละหันตาตามบุญสมปานอันตนได้กตาที่การธรรมานั่นแลมหาเวสสันตละนิสังสกตาขิญาอานิสงส์เวสสันตระก็บังกมสมเลสเสด็จเสียเต้าอีก่อนแลสาธุสาธุพระธรรมเทศนากันแรกอานิสงส์เวสสันตละหรืออานิสงส์พระเวสสันดรหรืออานิสงส์เวสสันตละรอมหรือหอมอันเดียวกันโดยท่านอาจารย์พระมหาประสิทธธรรมาภินันโทเดช
เจ้าภาพคือคุณแม่มาลีศรัทธาอำเภอบ้านฮงโยมอุปถัมภ์อุปถากมารับนอนทำเข้ามาทุปญาติพร้อมกับคณะเชิญคุณแม่ได้เกณฑ์กันเนี่ยคุณแม่อย่าท่านทำไมหากคุณแม่คือกันทัศปรเนาะอันนี้ก็ไปเข้ามามีเนาะอันนี้เจิญแล้วก่อนเจิญป้าน้อยว่าป้าน้อยเป็นรัตนมหาอุบาสกกู้กับแม่แดงบ้านสันปัญญางนอมเบียงลำปูนได้เกณฑ์กันนี้เนอะและการต่อไปก็ดุปิเคท่านอาจารย์พระสมุกฤตนิธิทัศน์เนาะลูกศิษย์ของท่านมหากิติโสภณเมธีสาธุสาธุสาธุเจิญพ่อแม่ศรัทธาประมุนบ่อหินดินดอยพระบาทและศรัทธารับฟังขึ้นวัดไฟหินได้ตั้งอกตั้งใจเนอะก็ไม่ทั่วที่เขาฟังด้วยกันนี้ณบัดนี้เจ้ายะถาวาลิวหาภูราภริภูเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพภูเรนตุสังกปาจันโตปนะระโสยถามณิโจติระโสยถาอิตังโวมตุบุภาราจตานังกปิยพันธตานังมหาเวสันตละจาตกะตานังพุทธัญจะธรรมันจะสังขัญจะสลนังคโตนิปานะปัจจโยโอตุโนนิจังโดยว่าวันนี้ก็เป็นวันดีทิถีอันวิเศษเหตุว่าคณะสงฆ์หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกคณะสงฆ์วัดจังกั้มคณะศรัทธาบ้านพระบาทหมู่6คณะศรัทธาบ้านบ่อหินหมู่9คณะศรัทธาบ้านป่ามูลหมู่7ต่างก็มีกุศลเจตนาพากันสนองคงควายโตกแต่งพร้อมน้อมนำมาจตุปัจจัยไตรยทานบ่เท่าแต่นั้นศรัทธาทายกทายิกาผู้ฟังรายการเสียงธรรมรับอรุณเสียงธรรมนำสุขเสียงธรรมอันเป็นมังกละคือเกิดกับตัวตนท่านทั้งหลายฟังตั้งในรายการวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดปลายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่หมายมีท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจเป็นต้นเป็นประธานผู้บริหารสถานีวิทยุแห่งนั้นถวายเวลาคือคณะสงฆ์หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกเชิญชวนศรัทธาทายกทายิกาที่อยู่ทางบ้านอันมีชะตาปีเกิดตั้งแต่ปีชวดหนูฉลูวัวขานเสือเถาะกระต่ายมาลงงูใหญ่มาเสงงูเล็กมาเมียมาแม่แพะวอกลิงละกาไก่จอหมาคูนหมูตลอดจนเทวบุตรเทวดารักษาชะตาวันเดือนปียามแห่งตัวแห่งตนแห่งท่านทั้งหลายในทวารสะ12ราศีวละนี่คณะสงฆ์หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกมะเร็งหันคุณงามความดีของมหาชาติเวสสันตระชาดกไวยสาปารมีธรรมครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละตนที่จะได้มาเทศนาธรรมให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังแล้วละไม้คลายใจคือขจัดปัดเป่าโพยภัยหมายมีข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อเมื่อยับเมื่อรับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียวเมื่อเกี้ยวเมื่อกินตลอดจนไวรัสโควิดอันจักมาป้านมาพ่อโหราชาตาทั้งแห่งตั้นทั้งหลายจุใหญ่น้อยใจยิงบุญกินบุญทานจุงกับกายเป็นชัดแก้วพิดานคำครี่มงบังกวัดไขว่กวัดแกว่งเอาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพคอเขนอุบาทจันไรทั้งหลายอันมาในจากไฟจากน้ำจากดินจากลมจากไฟพิราชคาดกาเจริญไปด้วยสุภาสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลโดยบุญที่ท่านต่างหลายปรารถนาอายุขอให้มียิ่งเยินจนเกิน100วรรณะเพ่งพ้อยใสสีสุขกายสบายใจเมื่อรับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียวเมื่อเกี้ยวเมื่อกินมีพละกำลังดูตั้งกินดูตั้งใจดูตั้งไว้เตตานเหลือกินเหลือจ่ายเหลือไว้เตตานไปใจเจิดในภาวะใดชาติใดคือมีความมั่งมูลตุนเต้าหิปันมาหาปันใดชุดอย่างชุปการชุดใหญ่น้อยใจยิงนั่นจุงจักมีเตี้ยงแต่ดีลีอมปุถโธโยแค้วคาดพระพุทธเจ้าย้ายบาทอิติปิโสภควาอมธัมโมโยแค้วคาด
พระพุทธเจ้าย้ายบาทอิติปิโสภควาอมสังโฆโยแค้วคาดพระพุทธเจ้าย้ายบาทอิติปิโสภควาอมเหทิทะปะทะกติตติเหวะเววะวิรุญกะรุกายะทิรุวิทิรุวิวเตวเตอมกากากะนุนันนะนินินุนุนินินันนะทุภะพาพาอมเหเตวาเตนิลุตภาลุพิสาตรุนิวาจะโลเทภกะภกามุเหอวนานะเหมะคุมภะอมสวาหายแก่เหไลนานาสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโควิดโคโรนา19วินาศสันตุพุทโธบังซ้ายธัมโมบังขวาสังโฆบังกายะอะระหังบังเกสาอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะจยะภวังจยะสุภมังกะลังจยะโสถีภะวันตุโวสิโรเมพุทธเตวันชนาราเตปิยังมะมะอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุอิตังตานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิตังสีลังนาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนินาปัจจโยโหนตุโนนิจังวัฏานิปานังสุขังวัฏานิปานังสารังวัฏานปานาปัจจโยโหตุโนนิจังวันตามิพันเตสัพพังอปาราทังคามามพันเตมญากาตังปุญญังสามินาอนุโมติตาปังสามินาปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมตามิทุกขีติขายุโกอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุพระธรรมเทศนากันแรกอานิสงส์เวสสันตระจาตกะหอมรอมเป็นที่เรียบร้อยสถาฟังตึกเชียงใหม่ละปูนตลอดวันเนอปะอุ้ยไม่อุ้ยลำดับต่อไปจะได้เทศธรรมเนื้อมหาญาติ13กันแรกกันตัศปรถือปีชวดคือปีหนูจุพระบรมธาตุเจ้าสรีจอมทองเบียงอังกะรัตนกรจอมทองหลวงกันแรกกันไทยว่าทศพรเมืองหวัดตัศปรเป็นปอนที่พระอินทร์ประทานคือแก่นางพุทธดีลงมาเกิดนิมนต์ท่านพระสมุกิตนิธิทัตกิติโสภณเมธีหรือตุปิเคนท่านเจ้าวาดวัดสปุงน้อยตำบลโมงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนอันเป็นสัตถิวิหาริกของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิธรรมาภินันโทมีการมีงานก็โทรเข็นเฮ้ยมาช่วยอาจารย์กำคอยเดี๋ยวขอตะลองเมื่อเนอจำลำเปิ่นก็มานี่เป็นศิษย์ยอดกตัญญูได้คืนนั่งนิดบนธรรมาสแก้วทำกันนี้คือคุณแม่มาลีสถาบันน้ำเพอพักบ้านดงละสีอำเภอบ้านหงอันเป็นโยมอุปถัมภ์ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิธรรมาภินันโทพร้อมกับคณะเปิดมานอนนี่หลายคนแป้งข้าวต้มหัวงอกข้าวต้มสามเหลี่ยมข้าวต้มกล้วยข้าวต้มบดดินแนะนำเอาขวดกิ่งขวดตาลมาให้มาหอมผลหมากรากไม้กล้วยหมากนี่คุณแม่แดงปนน้อยเขาสถาวัดสันปยังหน่อมเหนือเวงละปูนก็เป็นโยมอุปถัมภ์ท่านมหาจัดวงกฏมีสปะสปันขัวปุจญาศรัทธาก็ขึ้นมาเนอะศ
ยอยกันมาละมาลายแล้วเรามักปวงลงลายกันเริ่มละกันทัศปรอิมาปานตานาขันนี่กันเข้าเนอะมันควมเข้าง่ายกันนาขันกันเข้าเจิญอาจารย์มหาอินสมเตปินเป็นตัวเจ้าเพิ่นเรียนเก่งเรียนธรรม4 ประโยคปัจจุบันทำหน้าที่เป็นอาจารย์วัดเจริญกู้กับปู่อ้วนเนี่ยกินตาลด้วยกันนะป้าในหันครูอ้วนก็ต้องหันนานมาเรียนสีดังนั้นเชิญอาจารย์มหาอิสมได้อาราธนาธรรมกันแรกณบัดนี้เจ้าครับขอบคุณพ่อครูอ้วนครับไหว้สาท่านทุพีเคนเนอร์นะครับองค์ธรรมกถึกและก็พี่น้องคณะสัตยาที่อยู่วัดจังกรรมแล้วก็ฟังอยู่ต่างบ้านก็ขึ้น104.5นะครับวัดฝ่ายหินสำหรับการแรกเป็นการทัศปรนะครับผู้บูชาการทัศปรจะได้รับนะครับทรัพย์สมบัติดังปรารถนานะแม่มาลีเนอะนะครับแม่สุมาลีถ้าเป็นโสดก็จะได้ถ้าเป็นไม่ยิงนะเป็นสตรีเป็นโสดก็จะได้สามีเป็นที่ชอบเนื้อเจริญใจถ้าเป็นบุรุษก็จะได้ภรรยาที่เป็นที่ต้องประสงค์ทั้งจะได้บุตรหรือว่าลูกเต้าเข้าปันถึงแม่ยิงพ่อใจเป็นคนว่านอนสอนง่ายมีรูปกายงดงามมีความประพฤติดีมีกิริยาวาจาเรียบร้อยทุกประการจากนี้ไปจะได้อาราธนาธรรมทัศปรกันแรก19 บาทพระกถานะครับทาสวรากันตังลำดับทศปรกันนาเกปางมือพระแม่เจ้าเวสสันดรมาถือเอาปอนสิ่งอินตาเจ้าฟ้ามิ่งจึงโปร่งปานจึงลงมาหอบหยิบเอามากาเยลุ่มฟ้าทวนนาชื่อพุทธดีในสี่ผีแหล่งลาลูกน้อยน้อยมิ่งฟ้าก็มาเกิดกับตนเพื่อกุศล10 สิ่งสมฤทธิ์ที่ยิ่งดีลีกาถามีบาทเศร้านับได้19 บาทบาลีขอลูกศิษย์พระมุนีตนองค์อาจขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกโรมะขอไว้สานอบนบไว้ตีเคารพแก้ว3 ประการสมเด็จพุทธพระตุลศักดิ์สวรรค์พระธรรมบาลกำสอนตันเจ้าสังฆพระสงฆ์ตุนสืบเก้าเงาศาสนาเฮาพุทธปิตามารดาอาจาริยะผู้ปิ่นครูแก้วสอนดีตูข่ามอนไทยขอเอาวจีปิ่นกรอนธรรมวาตีโบราณข่าวซอยต่างโด่งบุพผามาลาดอกน้อย
น้อมถวายวันตาตันไทยแลเฮยฟังและจงฟังและเตปะสังฆาโยนุราพยาเตวันดาอันสักสวัสดโยอาวาสจังกัมตินิจงได้มานังโนโมตันบุญบันดาศรัทธาต่างหลายต่างยิ่งใหญ่นมเท้าต่างปอกและแม่ออกอันมันนั่งเฝ้าแล้วโลดฟังธรรมขอตันได้ก้อยเงียงหูโสตาประสาฟังธรรม
ตนตัวอาตมาจากวัดได้เล่ามหาญาติเวทสันดรจาโดกปัตถมะกาวการตัสสะปอนลาโออันว่าไปด้วยกาถาได้19กถาบาทใหญ่ขอทานได้ก้อยนั่งไว้และฟ้าไปบ้านนี้จากวัดใดว่าทำตัสสะปอน19การถาตีปอนนานได้ราชฐานะไปขอบุญกุศลจุงได้ปกห่มเกล้าวเกศาไปกามจุศาสนาแห่งบรมสัมมาสัมพุทธเจ้าไปร้อยสาวความเข้าสารจุงจักมีโดยนิยมประการดังกล่าวเทแลนะพอครูกดเติมสักปันหรอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโหสันติวันนานาเพติตังกะปิลาวันทังองปานิสัญญา
นิโครธาราเมวิหารันโตโปคารวาระสังอารามภากเทเสสันทาวะโหนายโกมพังกวาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งหาวโตนะเป็นนายอันว่านำโมสันมาโสอัมมันตามหาเนรปานเมื่อปราญญาสาธิตสำราญอาศัยยังเมืองกาปินลาวันโทรานจันตานีเป็นติโคจรขามาจาระเดินเป็นเดบานยังอดิญญาโบตั้งสี่เป็นไปนายนิโครธารามแล้วก็พากฏเสิงกิริญาตกลงมาแห่งหาฝนโปคาราพันเฮเป็นเหตุแก่ญาณปัญญาแล้วจึงประวัติเทศนามหาเวสสันตราชาตังกาเนอันว่ามีบาตนว่าพุทธเดชวาระวันนามเพอุปันเตนิตานันเหตุการณ์อันพระพุทธเจ้าตั้งจังใดเทศนาผู้มีปัญญาเปิงโหดังนิ่งเตอพระพุทธเจ้าแห่งเฮากันว่าธรัตพัญญาสาปัญโยเป็นครูแก่นโลกแล้วพระก็ผ่านแผ่วไปเทศนายังถามมันจังกรรมปาวาตนาโสดในป่าอินทรีปาตนามิการหายาวานอันว่ามีในเมืองปาราณสีออกวัดสาแล้วตั้งเข้าไปสู่เมืองแก้วราชจังกานั่งกอดยังอยู่เสียงเลือดุนหนาวเจ้าการุณตาญีก็ขออาราธนาพระสัทธามีโมขินาสวัจจาตอาระหันตา10,000 ตนแวดล้อมเป็นปริวารท่านก็เข้าไปสู่เมืองกาปินลาวาโตเพื่อสังฆาญาติพี่น้องกาบด้วยเจ้าการุณทานีเทราวัดนั้นแลในกาลยามนั้นเต้าพระญาเจ้าสากัญญาราชก็ปากันลีลาจุ่มนุมกันว่าเฮาจังใดหันเจ้าสิทธาอันเป็นลูกเป็นหลานนั้นพระเสริฐแห่งเฮาแล้วเขาก็เป็นจารณาที่อยู่อันกวนกู้สำราญแห่งพระพุทธเจ้าก็แขวดกฎหมายว่าส่วนอุญญาณแห่งพระญาตนปออันมีชื่อว่านิโครธสักกาควรถูกเนื้อเปิ้งใจอันว่าแล้วก็กวาดเพียวประดับประดามีมือถือกันทำมาลานดอกไม้จากไปตอนหำยังพระพลถ้าเจ้าจริงเฮอเด็กน้อยเจ้าเมืองพระดับผ่านดาด้วยเครื่องตั้งมวลเฮอไปก่อนแล้ว
ก็ใจกูมารากูมาลีหนุ่มน้อยประดำประดาจืนจ้อยและดีงามไปตอนไปหำพระพุทธเจ้าทัดเด็กหน่อยลูกเจ้าเมืองส่วนตัวเต้าบัญญาทั้งหลายไปเมื่อไปโลนปูจาด้วยกันทามันลาอันเป็นดอกไม้ของหอมแล้วก็นำมาปูจายังพรำปนถ้าเจ้าเข้าโสนิโครธารามวันนั้นแลพระพุทธเจ้าอันมีหมู่อรหันตาแวดล้อมเป็นปาริวารก็นั่งเหนืออาสนะอันว่าเต้าปัญญาหากปูไว้ในนิโครธารามตีนั่นแลอันว่าเต้าสากญาราชมีมานะมีแข่งด้วยเจือจานมหาสามัญตราชลงมาจากกันว่าเจ้าสิทธานินายังหนุ่มน้อยถ้าเป็นลาน้อยแห่งเฮาจริงจากกับบุตรีลูกเจ้าวาสุเจ้าจุ้งไหวพระพุทธเจ้าเตนาส่วนตูขาจากนั่งอยู่ปลายหลังอันวานแล้วเขาก็บอกไว้พระพุทธเจ้านั่งอยู่นั่นแลพระพุทธเจ้าก็ได้เล็งดูอัจฉริยแห่งเต้าพญาทั้งหลายจริงลำเพิงในใจว่าญาติพี่น้องบอกไว้กูกวนตาถากันตาเฮืญาธรรมตั้งหลายไว้กวนจันแลว่าอันแล้วตนแก้วก็เข้าสู่จัตนทานญาณนั้นเป็นเหตุแห่งอภิญญาแล้วก็ออกจากฌานสัญญองขึ้นสู่ปองเปินประตูอากาศเนี่ยลายพายยังลงพงอันติดแปดพระบาทตั้งกูโตลงสู่หัวตาวพญาตั้งหลายแนวก้อมภายสำแดงอัจฉริยะอันเป็นลำน้ำลำไฟเป็นกู้กันไปเมื่อดังเมื่อพระกระทำในเมืองสาวัตถีในต้นไม้ม่วงชื่อว่ากันดามะครุคาวันนั้นแลในกาลนานพญาสีสุดโทตนาตนพ่อเล็งพ่อหันอัศจรรย์อานั้นจริงกล่าวว่าข้าแห่งเจ้าโกนายเมื่อแม่นมอมเจ้าโกไปพ่อจังเฮไว้ปัสสาตาดาสีเจอว่ากาเป็นนาในวันเจ้าโกเกิดพ่อก็หันพระบาทตั้งโกกับคืนขี่อยู่เหนือหัวเจ้าด้านสี่พ่อก็ไว้พระบาทเจ้าโกตีนึ่งแล้วกะดิญญาอันพ่อไว้เจ้าแก้วเป็นตุติญาวันตาในวันปลูกข้าวพ่อก็เอาเจ้าไปนอนอยู่เหนืออาสนะอ่านว่ามีสลีสวัสดีต้นไม้จุมโปเลี้ยงวันคำห่มไม้อันนานก็บ่พันนี่ไปปออาจจารย์ใจเหลือขนาดปอจริงไว้พ
ระบาทเจ้าโคเป็นตาติญญาวันตาต้วนสามเมื่อพญาสีสุตโตตันนาไว้ป่าตากแห่งพระพุทธเจ้าโตนเวลาเต่าพระญาสากญาราชทั้งหลายก็บ่สามารถหาอยู่ได้จริงไว้พระพุทธเจ้าเจียงจุตนพระทศพลยังพี่น้องท้องแถวเลือดอันเดียวมาจุ่มนุมกันในนิโครธารามบ่อนน้อยมาเป็นยอดสุดซอยแห่งญาติตั้งมวลส่วนว่าปาลิมวลตั้งหมู่อันมันอยู่ตินานก็ตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวกันเพื่อจังฟังธรรมวันนั้นในกาลนานฝนหาชนละเมฆาลอยหลังทางตกลงมาสันสู่เป็นฝนโปกคารพัดอยู่ปุ่นอัศจรรย์น้ำฝนนั้นมีวันนะอันแดงเหมือนดังน้ำครั้งมีเสียงอันห้องคังแล้วก็ลอยหลังไหลตกใต้แผ่นดินคนตั้งหลายฟงใดบ่มีใจใครจุ้มใครรำดังอันมาตาว่าต่อมน้ำหนึ่งก็บ่ตั้งอยู่ในตนเป็นเหมือนดังต่อมน้ำต่อตั้งอยู่ในเนื้อใบบัวนั่นแลเหตุดังอ่านฝนอันนั้นชื่อว่าโปคารพัดปาริสันตั้งหลายหันอัศจรรย์นั้นเกิดแล้วอ่านว่าเป็นเงือกนางนางนาภิกขุต่างหลายก็บังเกิดยังกำจาในธรรมานสัมภากสาลาสันนิดุราอาวุโสเฮอ่านว่าหาฝนแก้วอ่านว่าจือโปคารามพันตรงลงมาในที่จุมนุมญาติกาแห่งพระพุทธเจ้าก็ด้วยอานุภาพอันบนแห่งพระพุทธเจ้านั้นแลกวนงืดอัศจรรย์ใจที่นั้นพระพุทธเจ้าได้ยินคำจากเจ้าเพียงโคตั้งหลายด้วยติมปาโสตวิญญาณแห่งตนมาป่งลงยังหาฝนแก้วคือว่าธรรมเทศนาตั้งจริงลีลากาออกจากประกันทางกุฏิพรากลงมาด้วยพุทธาลีลาองค์อาจเหมือนใครสอนราชออกจากกุหานั่งเหนือเต้นอาสนะงามองค์อาจแล้วจริงประกาศห้ามว่าเพียงโคตั้งหลายหันว่าโดราเพียงโคตั้งหลายตั้งหลายมาพาสุมจมนุมกันด้วยการทาอันใดไปตันแล้วบัวระมวลปราตถาขั้นตามมาจวนตันตั้งหลายนันจาเมื่อนั้นเจ้าภิกขุตั้งหลายจิงขานว่าข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ข้าตั้งหลายมาจุมนุมกันด้วยกำจาเรื่องนี้แล้วพระตนแก้วสัพพัญญูกล่าวว่าดุราภิกขุตั้งหลายหาฝนโปการามพันนาตกลงมาได้ที่จุมนุมญาติกาปราตถากันตาในจาเดียวนี้บ่มีเลยแม้ว
ว่าในจาติก่อนหาฝนโปกคารพัดก็ตรงลงในตีจุมนุมญาติกาพี่น้องแห่งประตันทาการตาปางเมื่อเป็นประญาเวสสันดรวันนั้นแลพระพุทธเจ้ากล่าวเข้านั้นแล้วต้นแก้วก็ให้โอกาสขออาราธนาท่านภิกขุทั้งหลายจริงยออันจุลีไว้สาว่าผ่านเตภะคะวาอ่านว่าข้าแด่พระพุทธเจ้าหาฝนโปกคาราพันตกลงมาในที่จุมนุมญาติกาแห่งเจ้าโกบหอนจังปรากฏแก่ผู้ข้าทั้งหลายขอเจ้าโกจงพายโพธิเทศนาแจ้งโสดแก่ตาผู้ข้าทั้งหลายก่อนเตอข้าแด่พระมหาราชจัดเจ้าอาจว่าเป็นใหญ่แก่เทวดาสงสวรรค์พระราชเจ้าปอนแก้ข้าดังอันสรีสวัสดีจงมีแก่พระราชเจ้าเตอกันว่าข้าตายจากพรากพระเจ้าไปแล้วขอเอาขากได้ไปเกิดในขังโกลอันล้ำเลิศคือว่าข้าโกลปัญญามัทธราชมีรูปโฉมอันนงอ่าน16 ขวบเข้าวัดสาขอได้มาเกิดนั้นเป็นอังกามเหสีลำเลิศแห่งปัญญาสีวิลาศน้อยพระสาราชมนเทียนเกิดมาเป็นคนขอฮือมิตาและเกี่ยวอันเขียวกงงามดุดดังตาลูกเนื้อขอขามีชื่อว่าพุทธดีอันหนึ่งขอให้ลูกใจตนพาเสดอันโกวนเลิศในต่างตานเป็นตีเข้าไปสู่เป็นตีเกียงงามมันหนึ่งฐานนมนานแห่งคาอย่าญาณลงปนแป้งอันหนึ่งขอให้ผมแห่งคามันบริสุทธิ์มันงามดุดดังปีกแต่ลงดับคำอันหนึ่งขอขามีสีผิวสีเนื้อเกลียงอ่อนสุขงมานเป็นประดนดังสีกำงามผ่องแผ้วบ่มีเศร้าบนมองอันหนึ่งคนมีโตตุจริตกรรมอันตั้งราชเข็นคาก็ขอให้เขาได้ปล่อยพ้นจากอนทั้งหลายอันปอนบวนตั้งหลายอันว่า10 ประการตั้งโมจงมีแก่งคานเตอะเนิมปัญญาเอ็นเจ้าฟ้าจริงได้กล่าวเป็นการหาวาเยเตตัสสาวาราตินนานยามามัญญาสัมปังกาโสปนาดังนี้เป็นต้นว่าดูราราชพุทธดีโตนตาลงอันงามมากลวนงามถูกทวนจูประการปอนบรมวลสีประการฟุงนานอานว่านางผาธนาดังอันกูปีจังหือปอนแก้มึงนางจังใด10 ปอน10 ประการในมนุษย์จะโลกเมืองคนจันแลว่าอันแลตามทังปะกาเซนโตศรัทธา
ตวานามังคาวาเทวาราชาสุจัมปติโพสันติญาวรังทัตตวาอนุโมทิทาวาสโวติดังนี้ภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายอันว่าประญาอินสุรินทร์เจ้าฝ่าใดชื่อว่ามังกวาโดยปุพพาโวหารตนนั้นเป็นนางผัวนางทุจาดางามสะอาดดอยวาดเป็นตามกันว่าฮือปอนสิประการแก่นางพุทธดีเลิศแล้วโดนแก้วก็ชื่นชมและเย็นเดโยนายเวจโยนภาศาสตร์อันงามวิลาศแห่งโตก็มีหน่วยนิยมประการดังกล่าวมานี้แลนะยายโยใจโจกจังโมสุภาเลิกมหาโพธิ์ยิ่งแล้วลาภะจุงมันดนตานตั้งหลายสุขเกษมผ่องแบ้ยิ่งด้วยละหันเจนหาริหุนใจมหาธาตุเจ้าเจพระนางจามเตวีโลกไว้พระโรดโลงลาปูนมาพิบาลกล่าวจงโยนด้วยสวัสดี
ติตังขีญาจังวันนานาธรรมหาจาดเวนสันตันลาจาตังกาตันสะปอนผวานธรรมาภูเกาพัฒนาได้การทาวาได้19ประกาศหาก็บางกรมสมเลนเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล้วสาธุสาธุสาธุพระธรรมเทศนากันแรกปฐมะกันเก้ากันทัศพรหรือทศพรพระคาถาได้19พระคาถาแสดงโดยท่านพระสมุกิจนิธิทัตกิติโสภณเวทีหรือตุปิเคเจ้าวาดวัดสะพุงน้อยตำบลโมงน้อยอำเภอป่าซางศิษย์ยอดกตัญญูของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าภาพกันนี้คุณพ่อประสิทธิชัยหรือปนานวัยคุณแม่สุมาลีออกกันเพื่อเขียนวัด กันนยาพร้อมครอบครัวบ้านน้ำเพอพระตำบลบ้านหงอำเภอบ้านหงจังหวัดลำพูนอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของท่านอาจารย์ทุปิเคซึ่งก็เป็นลูกหลานแม่สุมาลีเจิญแม่สุมาลีเข้าประเคนกันเทศกันนี้เนอะศรัทธาขึ้น104วัดไฟหินเวียงเชียงใหม่เอาปอนด้วยกันเนอะเจิญแม่มาลีได้ยกขวดกินขวดตาลเข้าประเคนพินานช่วยยกเนอะขันหลวงสาธุสาธุสาธุฮับปอนเนอฮับปอนยองเนอยองนิโมนี่ยองบ้านเฮาเนี่ยจายะตุภวังจายะมังคัลลังจายะโสธีภวันตุโวเอวังหนตุสัมปติอิมินามัทุบุภาลาจาตาเนโภจนาหาลาตาเนธรรมเทศนาตาเนอุติสาตาเนอัมเหจาอาสาตลนาสัพพโลกิญะโลกุตตะนาสัพพสัมปตินังอรหันตาอรหันติมัคคัญญนังตินังนิพพานะปัจจโยโหตุวนิจังดีและอาจจะในวันนี้ก็หากว่าเป็นมงคลหลักการงามยามดีสุดซอยล่ำเลิศยิ่งกว่าวันยามทั้งหลายเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ขึ้นนั่งเหนือแต้นแก้วได้ผ่าแป้แล้วยังหมู่พญามารทั้งหลายบัดนี้ท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปรริญญาเอกปรริญญาธรรม8ประโยคเจ้าวาลามาติปฏิวัดยังกรรมประธานหน่วยอปตมะกอกตลอดจนถึงภิกขุสามเณรทั้งหลายศรัทธาญาติโยมทิศโยมเจ้าทั้งหลายได้ปากันถนนของควายถวายต้านยังมัทุบุพาลาจาดงดอกข้าวตอกดอกไม้ไฟเตียนทั้งหลายบ่เต้าแต่นั้นยังมีป้อนนานไว้แม่มาลีกัลยาบันน้ำเบอร์พระและบรรดาศรัทธาญาติโยมคุณเฒ่าคุณแก่ใหญ่น้อยใจยิ่งได้มาทาปนาสังฆทานทั้งหลายปูจากันเตศนาตามตดสปอนกันแรกนั้นผ่านพ้นบรมนไปโดยดีแล้วบัดนี้ตุนโตแห่งเฮามีปฏิกหะเมตตาเตธนานธรรมหับเกณฑ์เวรตาแล้วยังธรรมญาติตามทั้งหลายมวลพวกนี้จักได้ปันปอนปันโจกใจอนุโมทนาไมบุญเกณฑ์บุญตาทั้งหลายมวลพวกนี้แล้วมีโดยประการฉันได้สามีจันโตก็ขอจุงได้ปันอุดมจุงได้สมฤทธิจุยังจุปการได้ขลาดธนาคุณแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณศีลคุณธรรมคุณปอนคุณพ่อคุณแม่คุณพิตามารดาคุณครูบาอาจารย์หลิญาเจ้าทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายอันมีครูบาเจ้าศรีวิจัยครูบาเจ้าหมอนและพี่ใจเขาปีครูบา
เจ้าอย่าวงศาครูบาพรหมมาปัญโยตลอดจนถึงครูบาเจ้าสีนนท์และครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายในล้านนานี้ได้ปกปักรักษาญาติโยมศรัทธาสาธุชนรัตนาบารมีแห่งพระบรมธาตุเจ้าหฤพุนใจพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กู่บ้านกู่เมืองล้านนาไทยเฮาภาคเดือเฮาจูท่านจูตนจงได้มาอนุโมทนาบุญกินบุญทานแม้นว่าเกิดล้นด้วยประการฉันใดเขาได้ภายแผ่ไปหายังพ่อแม่ลูกเต้าเหล่าหลานญาติวงวานจำพันธวงศาตั้นตั้งหลายที่อยู่ในครอบครัวต่างจิตต่างใจต่างจังหวัดต่างประเทศเห็นได้ก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ดีบ่มีชีวิตได้ก็ตามบุญเกณฑ์บุญทานอันเกิดจากการหืดทานธรรมเทศนาตสปอน19 คาถามหาเวสสันตราจารดกนี่มีมากขอได้ฝากอุทิศแผ่พายายบุญไปหายังเหล่าเทวบุตรเทวดาอินพรหมยมยักษ์ครุฑนักน้ำป้าละไมไอสวนเจ้าตีเจ้าตังเจ้าให้เจ้านาป่าเขาลำเนาภัย16 จันฟ้า15 แจ่นดิน14 แจ่นบาดาลผีตายเก่าเน่าเมืองได้ยานขมิตรพญานาคนาคีครุฑนักน้ำพระไมไอสวนเสือวัดเสือวาเสือบ้านเสือจองหอเฮินขอบุญกินบุญทานทั้งหลายอุทิศแผ่บุญแผ่กุศลไปหาเขาเจ้าตั้นทั้งหลายแม้นว่าหอเทิงเติงตันเหมือนยามเจ้าขอจุงใดกับกายไปปีนดังเขาง่ายเทิงเติงเหมือนยามหล่ายามควายกับกายไปปีนผืนสื่อผืนผ่าเทิงเติงเหมือนยามเหมือนลูนปูนหล่ากับกายไปปีนเขาติบข้ามติบสิประการได้เกิดไปปีนเทวบุตรได้พุทธไปปีนเทวดาในอนาคตการนั้นจุงจังมีเต่งแต่ดีหลีแม้นว่าบุญกินบุญทานมีมากแล้วขอสะตอนย้อนมาปกปักรักษาเจ้ามูลศรัทธาสมณะศรัทธาตั้งหลายให้ได้อยู่ดีมีความสุขให้ได้พ้นจากทุกข์โศกโรคภัยพ้นจากเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามมีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามจตาปีจตาเดือนจตาวันจตายามจกปีจกเดือนจกวันจกยามผานฐานาเงินก็ขอหึงเงินไหลมากองผานฐานาทองก็ขอหึงทองไหลหลังเข้ามาพระอินทร์หันหือชื่นชมพระพรหมหันปกปักรักษาตันตั้งหลายจะขึ้นเหนือหล่องใต้ตั้งหลายมีโจกมีใจป้นโรคภัยไข้เจ็บพ่อแม่ปิตามาตาลูกเต้าเหล่าหลานญาติวงวานรักษาฮักใคร่ปูจาคุณศีลคุณธรรมได้อยู่กำจูยังศาสนาแห่งองค์สลีสัพปัญโยพระพุทธเจ้าเป็นเสียงจิราติติการยาวนานนั้นจุงจังมีเต็งแต่ดีลีจะหยาดตบภวังใจยังมังคลังใจยังโสติภวันตุโวยะถาวาลิวหาปุลาปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันโตชัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโจติระโสยถามภวะสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสโตมาเตภวะตวันตรโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตนะสีนิสะนิจังวุตาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังพุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาพุทโธพุทธังอรหังธัมโมธัมมังอรหังสังโฆสังฆังอรหังธรรมเตสนาตานังสังขตายวัตุตานังอุติสาตานังยาวะนิปานังปะระมังสุขังสาธุสาธุสาธุอิตังตานากัมมังเนปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิตังสิกัมมังปัจจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังเนปานาปัจจโยโหนตุโนนิวัฏานิปานังสุขังตานิปานังสารังวัฏานิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังวันตามิพันเตสัพพังอปาราทังขามาทะเม
เตมัญญังกตังปุญญังสามินาอนุโมติตาปังสามินาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิ อายุโกอายุวันโนสุขังพลัง สาธุสาธุไว้สาขอบคุณท่านพระสมุกิจนิติทัศน์กิติโสภณเวทีวัดสปุงน้อยต่อไปการทวนสองหิมปานตาลจ้างเผือกงอนดีเจไม่ตัวนี้ใครมีปัญหาเนอะมาเปลี่ยนก็มองแวมบันทึกดูใจอุ้ยเนอะมันกลัวดูเจ้าวัดเสาหินการทวนสองนิมนต์ทุเจ้าตะวันออกคือวัดเสาหินตำบลสีบัวบานอำเภอเมืองลำพูนพระอาจารย์เอกพลชุตินทโลรองเจ้าวาดวัดเสาหินตำบลสีบัวบานพระนักเทศวัยรุ่นแถมตัวหนึ่งที่ยังได้รับเมตตาธรรมจากพระมหาวิษณุจารุธรรมโมวัดเจดลินคือออกรายการหมดเจ้าเป็นบางครั้งบางข่าวช่วยกันไปจันทร์อังคารนิมนต์ขึ้นธรรมาสแก้วเนอตุปีเคมันทางปกคูนิกรรมองค์เตตะกี้ตุปีเคองค์จะคืนนี่ตุปีเคนนี่มหาบัณฑิตปิญญาโทว่าที่ด็อกเตอร์แล้วจะไปเรียนกับก็ถวายความเคารพท่านอาจารย์นะครับเอกพลชุตินทโรรองเจ้าอาวาสนะครับวัดเสาหินสีบัวบานนะครับละปูนของเขานี่แหละครับเป็นพระนักเทศที่กำลังมาแรงเนอะนะครับปนบอกว่าไพรวันสมปองล่องหนไปแล้วแต่ตนท่านแก้วเอกพลยังอยู่เพื่อจะได้เป็นชุตินทโรทรงไว้ซึ่งความรุ่งเรืองหุ่งเฮืองรักษาบวรพุทธศาสนาไว้เสี่ยงเจนจิรการเมตตาธรรมจากไปนี้นะครับท่านพระอาจารย์เอกพลชุตินทโรจะได้เทศธรรมในกันที่สองคือกันหิมปานผู้ปูจานะครับกันหิมปานซึ่งมี134พระคาถาจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการการว่าล้มหายตายจากไปแล้วก็จะได้ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์เสวยนะครับสมบัติอันโอฬารมีบริวารแวดล้อมบำรุงบำเรออยู่เป็นนิจครั้นว่าจุติจากสวรรค์ลงมาแล้วก็จะลงมาเกิดในตระกูลแก้วคัตติยมหาศาลหรือว่าตระกูลนะครับพราหมณ์อันมหาศาลที่บริบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินสริงคารบริวารมากมายนานาประการบอกว่าจะเป็นช้างม้างัวควายรถราพาหนะที่หาประมาณบ่ได้ประกอบด้วยความสุขกายสุขใจทุกอิริยาบถจากนี้ไปนะครับจะได้อาราธนาธรรมนะครับกันหิมปานได้กันทวนสองขอบคุณพ่อครูนิพนธ์ยุคุณทรนะครับที่ได้ยกยอนะครับตัวพระนาน74มาตลอดด้วยความเมตตาเอ็นดูเพราะว่าหนึ่งในตองอูต้องเป็นพ่อครูอ้วนนะครับครับจากนี้ไปเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่อยู่ที่วัดจังกำก็ดีที่อยู่ต่างบ้านฟังคลื่น104.50 เมกะเฮิรตซ์อยู่ก็ดีได้รับฟังธรรมหิมปานกันทวนสองเป็นลำดับต่อไปทัสสะวรกันตังนิติตังสุดเสียงบทเสด
บัดนี้ก็มาถึงห้องเหตุหิมมาปานแคว้นกว้างปางเมื่อเต้าก็มาหือจ้างเพื่อแก้วเป็นตาลเจ้าเมืองก็ตีโตตานร้ายลวดยกย้ายโซสรีโซนว่าลูกองค์ตนจิราชเจ้าจักล้มหล่อเมืองเสียสองผัวเมียพี่น้องก็บ่โศกต้องร่ำเร่ร่อนสร้างกุศลแถมใจตกแต่งใดมหาตานกาถาบานทวนทีนับได้134ลีลาขอท่านพระเอกพลชุตินทโรตนเป็นลูกศิษย์พระพุทธาผ่านแผ่วขึ้นนั่งธรรมาแล้วเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกะโรมานอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัยอันไม่มีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์จูตนจูองค์ในที่นี้หมายมีท่านอาจารย์หลวงพ่อท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปรริยนธรรม8ประโยคประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนจังหวัดวัดจังกำตัดตินีเจริญปอนบรรดาศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเจ้านี้เป็นเจ้าวันที่30เดือนธันวาคม2564ต่างวัดจังกำได้จัดด้วยการส่งเสริมสืบสารประเพณีวัฒนธรรมตั้งธรรมหลวงมหาจาตุเวสสันดรจาดก13กัน13ผูกวันนี้เก้ากระผมอาตมาภาพได้รับอาราธนานิมนต์มาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนากันท่วนสองชื่อว่ากันหิมปานอันผดับผดาไปได้134คาถาวันนี้ญาติโยมทั้งหลายวันที่30ซึ่งถือว่าเป็นวันโจกวันใจกันหิมปานมี134คาถาก็กึดเอาเน้อโจกไผ่บุญมันเอาละญาติโยมทั้งหลายวันนี้เก้ากระผมธรรมภาพก็จักได้แสดงพระธรรมเทศนาตามที่ได้รับอาราธนานิมนต์ปอเหมาะปอควรแก่กาลเวลาขอบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตั้งอกตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาเป็นลำดับไปเน้อสุนันตุพรโตฟังและจงฟัง
ตั้งเด็กหญิงใจตั้งหนุ่มและเท่าอาตมานี่จะขอปันโจกและปนใจก่อนที่จะปันโจกนั้นนะขอเชิญเทวดาเจ้าจุโตนาโตจุงมาอยู่คุ้มครองศรัทธาเหนือใต้ตั้งเทวดาวัดยังกรรมตัดตินีนอทายจุงแม่เป่าน้ำติบประมนใจฮือศรัทธาหลวงลามีอายุนอนยาวมูลศรัทธาตั้งหลายนี้แล้วได้ฟังธรรมหิมมาปันเจ้าขอบคือมีแต่ใจโจกใหญ่กว้างบ่อน้อยเนอคือมูลศรัทธาตั้งหลายนี้พ้นทุกโศกเศร้าเหมือนกันจูคนขอบุญกุศลรักษาแห่กว้างคือมีแต่ใจโจกนั้นเหมือนกันจูผู้จูคนมาฟังธรรมหิมมาปานก็ขอได้บุญกุศลของเทวดาเมืองบนจุงแม่พอคุ้มครองตึงมูลศรัทธาใหญ่น้อยตึงป่ออาจารย์ป่อนานป่อนานกึดเงินก็ขอเงินไหลน้องกันว่ากึดทองก็ขอทองหลั่งไหลน้อมทรัพย์สิ่งโภกาก็ขอไหลมาขออานิสงส์ธรรมเทศนาหิมมาปานผูกทวน
สองจุงมาไก่เป็นรัศมีกุ้มของเฮาเราตั้งหลายปราศจากโควิด19ฮืออยู่เป็นห่มเป็นเงากำศาสนาหนอมนาตึงป่อน้อยและป่ออาจารย์มีจิตใจเบิกบานเตียงมันฟังธรรมแล้วขอสำเร็จดังใจจูเยื่องประการก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แลนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินติสาวะเลงคาเหตุวนขันโตจุนตามันทิตาลันอังกามะเหสิญญานิพันติติละอัมดำธรรมะสันนาส่วนวันนางละจะพูดสันดีกันว่าเอาปอนดี10ประการเอานางแก้วก็จุนตีกรากาดเกลียวจากปราสาทเวทใจโยนลงเอาปฏิสนในวันองค์ราชเทวีแห่งพระยาสลีมันตลาดอยู่ทวนตันสมาธิ10 เดือนนางเกิดมาก็มีเนื้อตนอันหอมมากนักเป็นดังไพตาด้วยจวนจานเหตุดังอันพระปิตามาตาตั้งสองจริงเบิกปลายสีใส่ชื่อว่าพุทธสันดีงามเลิศนางแก้วกำเนิดจำเลินมาด้วยยุทธาปาลีวันอันมักนังแต่ดินลีเมื่อถึงการอายุได้16 ปีความข้าวเจ้าก็แม่ดันลงรูปชมนมพันวันงามอันสะอาดมีผมอันลงถึงน้องมีไปเกี่ยวขมวดบนจูเส้นเลอันทาในการลันพระญาสีวิลาศก็ฮือนำเอามายังลาจตินดาฮือมาอยู่กำสนใจลาจกุมารกำกังโดยเศษตาชัดไว้ตีนเป็นอังกาลมาเฮียสีฮือเป็นใหญ่แก่นาลีนาฏสนมตั้งหลาย16,000 ปันนางและส่วนวันนางลาเจ้าพุทธสันดีสลีวิลาศกันจุนตีกรอยกราดจากเมืองโบนก็ได้เอาปาฏิโสในมนุษย์สัจจาตคมตวนตาสมาธิ10 เดือนแล้วนางแก้วก็ขึ้นใหญ่อายุได้16ความเข้าก็ตันลงสุมพันลักอันงามก็แม่อยู่ด้วยกันเจ้า
สนใจกุมารถึงการลาเมื่อลาจะพิเศษวันและอันทางโกดในการลันพระญาอินตาก็ลำเปิงดูว่าปอนสีประการอันกูคือแก่นางพุทธสัตดีกวนกูคือสมฤทธิ์ที่สมแก่นางจุสิ่งแดเตตันตาในการลานนั้นบลมมาโปติสันเจ้าก็สังเวยลาจสัมบันอยู่แต่ว่าติงสาสัมวันมีอายุอันไกลจังเสียงจูดีกรอยกราดในมาเกิดในปราสาทเมืองคนพระญาอินตาโตรู้เหตุดีแล้วตนแก้วก็เข้าไปสู่สำนักมหาสันเจ้าแล้วก็เก่ากำกวนว่ามาลิสาดูแลเจ้าผู้หาทุกบ่อนใดในการลันกวนเจ้าลงไปกำเนิดในเมืองโคนได้เอาปฏิโสในวาลาองค์อังกามาเอศิลาจาเทวีแห่งสีวิลาศมีนามมาจัดว่าพุทธสัตดีปั๊มเป่งไปละมีไปใจเป็นที่ไกลตลัดพญาแห่งสัมปัญญูกวนเจเลพระญาอินตาเอาปฏิญญาณแก่โพธิสัตว์เจ้าเต่านี้แล้วจริงเอาปฏิญญาณแห่งเทวบุตรตั้งหลาย60,000 ตนขอเอานางลงมาเกิดในเมืองคนแล้วก็คือเมื่อสู่เต้นแก้วแห่งตนส่วนอันว่ามหาสันเจ้าก็จุนตีกลางกราดจางภาษาเวทใจโยนลงเอาปาฏิโสนกำเนิดเกิดในวาระองค์แห่งนางลาจาพุทธสดีแม้นว่าเทวันดาตั้งหลาย60,000 ตนก็ลงเอาแม่ปาฏิโสนในเรื่องอมาตย์60,000 คนจะแลในเมื่อมหาสันเจ้าลงแม่เกิดเอากำเนิดในท้องแห่งนางสันดีโทละหาลินนีความมักพาทันแนบในใจใครฮือสร้างสรรค์กวนตานทุกหลังคือแต่ประตูเวียงใจสีแลนตันที่กังเวียงกำที่ไกลคุ้มน้อยลาเจนิเวศมังไข่ฮืออันเป็นเหตุแก่คนตั้งหลายเข้าแม่ขอตานมีพระมานวันละ600,000 คำเป็นขนาดส่วนสนใจลาเจสามีได้ยินโทรหาลินนีในใจลาจาเทวีดังอันจริงฮือพรำตั้งหลายตำน้อยต้อยเหตุฮือรู้แจ้งเหตุจูประการพรำตั้งอาจลาจริงน้อมไว้พระบาทไทยบรมสนใจว่าข้าแด่มหาลาจาเจ้ายังมีสันตัวหนึ่งวิเศษใจสันเปตสามานมีใจบ่อนในในอันใจเตตานลอยมาเกิดในวาระองค์คาลาจาเทวีเจ้าก็มีแลเต้าบรมสนใจได้ยินคำอำมาตย์ตั้งหลายกาวใจจืนเหี่ยวเจยบานจริงโปร่งองค์การแก่คนตั้งงานละแบ่งสาลาลายด้วยประการดังกล่าวมาแล้วจำเนียนมาแต่มหาสันเจ้าเกิดมาในกูลมหากษัตริย์ที่ลาดคนตั้งหลายก็น้อมถวายของฝากนักหนา
นำการนั้นบอดได้ด้วยเตจาอานุภาพแก่นไทยตนบุญเต้าคุณพระญาตั้งเทศลาดบ่อาจจอดอยู่ใดก่อนน้อมถวายยางบรรการมักนักแลส่วนลาจับสดีก็ลังสายังคำพาด้วยญาสาปาลีวานนานปะการบาดใด10 เดือนลีมวลกวนประสูตรมหาสันเจ้าตนวิเศษนางก็ไข่ตอดประเนตรดูยังเมืองจึงฮือบอกยังเต้าสนใจทินลาเต้าก็ฮืออามาตตั้งลายประดำประดายังเวียงฮือวิลาจำเลินตาเหมือนดังวัดดาบนฟ้าฮือนางน้องลามีหมู่เสนาและโยตาแวดล้อมเป็นปาลีวานโดยลาจญาณอันวิเศษอันจังตอนประเนตรประติวเวียงใจเมื่อนางไปลอดดำกลางตั้งก็กาลังกรรมมาสวดอันจักฮือโปธิสันเจ้ากระกราดจากอนงคารก็สำแดงมีอาการกิ้วต้องนางจังบอกฮือเหตุอันแก่เต้าบรมสนใจตินหันเต้าบรมสนใจก็ฮืออามาตแปลงเรือนมงคลกวนสูตรในที่นั้นแล้วจริงฮือคนเฝ้าแห่นลอดจูกำจูปายนางลาจพุทธดีก็ได้ลูกชายโตพระเสริฐอันเกิดแต่องค์ในเรือนมงคลที่นั่นแลเมื่อนั้นมหาสันเจ้าอองจังคำพาลาจาเทวีตนปอลิสุทธวิเศษไข่พระเนตรออกมาแล้วเหยียดมือขวาไปแจกับด้วยมาตาแม่เจ้าว่าอ้ำข้าแด่แม่ข้าไข่หืดตานมักนักดินลีดินนั้นนางลาจาเทวีฟังแล้วยังลูกแก้วบุตรตาดูลาเจ้าลูกลักแม่ข้าวของเฮามีมักนักแก่เพิ่งใจเตอเจ้าจังตานฮืออันใดก็ฮือตานตำเพิ่งใจเจ้าเตอว่าอันก็ยังเอาธงอันเต็มไปด้วยคำอันมีปันไว้ตีไกลมือโปติสัตว์เจ้าเหยียดไปนั่นแลส่วนอันว่าโพธิสันเจ้าเกิดแม่รู้จักกรรมโดยแม่มีสัมจาติลีเป็นมโหสนที่หนึ่งและเวสสันตลาและปางเป็นสิทธัตถะกุมารเป็นปางสุนซ้อยในการนั้นคนตั้งหลายจริงเบิก104ใส่ชื่อมาเวสสันตลากุมารเหตุเจ้าเกิดมาในตำกลางหนทางแห่งปอกาในวันมหาสันเจ้าเกิดมายังมีเจ้าจ้างตัวหนึ่งมีปกติอันจรเดินไปด้วยอากาศก่อนนำเอาลูกจ้างตัวหนึ่งมีตัวอันข่าวตั้งมวลเป็นกวนแก่จ้างมงคลตัวพระเสริฐมาตั้งไว้ในโรงจ้างมงคลเหตุว่าเป็นจ้างเกิดมากำจูสมปานมหาสัจเจ้าก็มีแลส่วนว่ามหาสันเจ้าก็กันจำเริญขึ้นใหญ่ด้วยปาลิวานมีกุมาร60,000 ตนหงแวดล้อมเป็นบริวารในเมื่อมหาสันเจ้าขึ้นใหญ่อายุได้4 ขวบเจ้าก็ลาล้นปนเครื่องประดับตั้งมวลแก่แม่นมแห่งตนในเมื่อแม่นมตั้งหลายถวายคืนดังเก่ามหาสัจเจ้า
ก็บ่ลำเอาแม่นมตั้งหลายจริงได้ถวายเหตุการณ์อันแก่เต้าบรมสนใจจูประการก็มีแลพระผู้บานปิตาทิลาจิงปงอาจารย์แย่วัดดานอันแน่เลิศแล้วอันลูกแก้วหักฮือปันไปจุงแก่แม่นมตั้งหลายจุนเยืองแล้วก็ปงคือเอื้องกำแดงอันไม่ใส่แก่ลูกแข่งตนเล่าแลมหาสันเจ้ากันก็ลาล้นปนเครื่องประดับอันเป็นตาลวันละเก่าขาบจันแลในเมื่อมหาโพธิสันเจ้าบ่ใส่บ่เศร้าลำเปิงถึงตาลแห่งตนดังอันยำแผ่นดินอันสังขะแย่ว่าได้240,000 โยจันอาการนั้นแน่ก่อนร้องกองนั้นไว้วันไปแม่อันเขาสิโนลูกป้าปาตาอันเป็นพญาแก่ดอยตั้งหลายก็อ้อยแน่ซึ่งเวียงเจตุตัลลานกรก็อ่อนน้อมกอมไปแม่พระญาอินตาเจ้าฟ้าจมจืนแน่โมตนาสาธุการเสียงบันดาลข้าขึ้นแผ่นดินขึ้นเถิงโสลสามหาพรหมก็มีแลกันว่ามหาโพธิสันเจ้าขึ้นใหญ่อายุได้16 ปีเจ้าก็มีปัญญาดีอันเลิศวิเศษเลียนจมใจเพศตั้งมวลส่วนพรามปินตาตนป้อลำเปิงต่อลูกตนมังไข่ฮือสมบันตั้งมวลกำลูกจึงทันถูกเจียนจ้าด้วยกรรมลาจาตามาตาตนแม่หืนนำลาจาทิดาตนพระญามันตลาดอันเป็นเจือจาลาที่วงศาตนจื้อมัดที่แงมวิลาดฮือแม่เป็นใหญ่แก่นางสันนมได้60,000 ปันนางก็อาภิเษกลูกแก้วพุทธาเป็นพระญาบรมมันนาถในเจตุตัลลานกรก็มีแลมหาสัตว์เจ้าตนเลิศแล้วมีปังกาตีอันจีจังแก้วประดับด้วยคามไปเล็งดูสาลากวานตั้งแห่งตนวันละ6 ตีก็มีแลอ่านทางโคในกาลันเมืองกาลิงกันลาดฟ้าฝนขาดบอดฝนขาดบอดตกเขาของหมากแห้งหิวบอดได้เกี่ยวตามฤดูกาลความกันอยากมีหมักนักเจ้าเมืองจวนกันการตำบาปโจรละกรรมเต้าตัวเขตบ้านแดนเมืองคนนั้นเนืองอยากเข้าไปลุมควงลวงบอกข่าวสารตั้งปวงแก่พระญาหือลูจูประการพระผู้บานกะลิงลาดจริงได้มีอาจารย์ว่าดูแลเพื่อนตั้งหลายเฮาจักหือปนแก้วไหลลงทางตรงลงมาจะแลว่าอันแล้วก็สั่งฮือคนตั้งหลายเมื่อสู่ยังที่อยู่แห่งตนแล้วก็สัมมาทานที่ทานเอาศีล8 ประการนำประมาณว่าได้7 วันบ่ขาดก็บ่อาจฮือผลตกลงมาได้เต้าไทยจริงเก่าว่าดูแลหมู่เสนามาตั้งหลายเหล่าจังตำสันได้จะมาตั้งหลายจริงไว้ว่าข้าแต่ประโยชน์ให้ละจาพี่ว่าเจ้าบ่อาจยังเมฆาทาลาตกใดข้าเงาที่ยังรู้ดีลีว่ายังมีลาจาบุตรตนบุญบ่สาว
ชื่อเวสสันดรเจ้าในเจตตาลานกรลูกเต้าบรมสนใจเต้าเจ้ามีบ่อนไหนตั้งตานมีใจมีจังสานงามเผาผ่องไปตั้งใดผลก็ตกต้องบ่กลอยกราดพาลาจะเป็นเจ้าได้ใจพรามไปขอควรจันแลเหมือนนั้นพรามตั้งหลายก็เดินเตียวจอนเข้าสู่ตุจัลนากรบอดจ้าอ้อยนาเข้าสู่ศาลากวนตานกินอาหารหลากกินป่ามากมวลมีแล้วได้ลาตาด้วยฝุ่นพงตุลีเอาเป็ดเป็นยาจุงเดินเตดไปแม่เข้าสู่ศาลากวนตานหนวันออกเพื่อจังคอเอาจังแก้วปันใจซึ่งพระบุญไข่เวสสันดรนั้นจริงกล่าวว่าข้าแด่มหาลาจะเจ้าตนผับเงา4 ปีผู้ค้านี้เป็นคนตุกไหลมังไข่ใดยังจังแก้วปัจจัยตัวงามใสพระเสดอันเกิดมาด้วยลาจสมภารแห่งเจ้านั้นแลตั้งสุดตัวพามหาสันเจ้าได้ยินพรามกล่าวขอตันจริงกล่าวว่าดูแลมันแน่ตันจังขอจังแก้วตัวได้เฮาก็บ่มีบ่ไหววันด้วยเชลธรรมจังหือตันแกนตันเจ้าขันดินญาณจักหือจังแก้วเป็นตาลก็ลงจังคอจังแล้วจริงเอาน้ำต้นคอคำอันเต็มไปด้วยน้ำคันโทดังกาพระพันแพ้วจริงจะกรำด้วยพระมานาตั้งหลายว่าดูแลพระมานาตั้งหลายตันจุงเข้ามาลับเอาเตอแล้วก็ตั้งยังวงอันไว้อยู่เหนือมือพรามแล้วก็ลังไหลทางตกยังทั้งขินโนทงตกเหนือมือแห่งพรามมานาแล้วก็ฮือจังแก้วเป็นตานก็มีวันแลเมื่อคนตั้งหลายเข้ามาเครื่องเขือดมาหาลาจาสันเจ้าเขาก็ไปล่องตีติมไก่พรางเงาให้สนใจว่าเทวข้าแด่มหาราชเจ้าพระญาเวสสันตันลูกเจ้าการตำแบบเบาบัวลานฮือจ้างตานแก่พรามเมืองกาลิงกันลาดเจ้าเจือจาดขอตานเมื่อนั้นมหาสัจเจ้าได้ยินคำกล่าวขันก็มีใจบันจมจืนหอมหื่นยินดีว่าดุลามหาลาจะเจ้าดุลาอามาตเจ้าเมืองตั้งหลายจังคำเล่าฮือปรากนีไปอยู่กินป่าไม้เหตุเราใดฮือตานเราจังตานวันละ700เป็นขนาดเจ้าเมืองจึงหูโอกาสบ่นานเราจึงจักฮือตานพรุ่งนี้เจอกันว่ามหาสันเจ้าได้พิจารณามหาตานก็ฮือไปสู่ดินนางแก้วลาจมาตีก็จะกำดีโดยนางอังกันอาจจะญามัตีตำเก้ามีที่พระเจ้าหักยอดานก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แลนะจู
ฟังลามหามูลาศรัทธาใหญ่น้อยตั้งป้ออาจารย์ป้อนานและป้อนานและตั้งกู้ห้อยศรัทธาหนอคุณฟังได้มาฟังยังหีมาปานนากาทวนสองอันประดับคาถาว่าได้134 หนอมาถึงนินที่ดังสุดนาสวยขอมูลศรัทธาใหญ่น้อยจุงอย่าได้ประมาทในการกินหนอตาเนอศาสนาพระตัทธาคันตาหลวงไปนาน2564ย่างสู่ปี65แห่มบ่เมินกี่วันนั้นขออย่าได้ปากันประมาทหนอจีวิตเฮาเกิดมามันเสี่ยงที่ตายเป็นนาพีขอให้สร้างคุณความดีติดตัวไว้ให้มากกว่าตาหน้าไม่อย่าได้ลืมมาศีลธรรมฮือน้อมนำมาใส่ตนตัวหาวันนาอย่าได้กลัวฮือมันลับตาปั๊มเป่งหนอเอาเนอมหามูลศรัทธาตั้งลาติมานั่งยายแต่เจ้าปะกันมาฟังเวทสันตะละเจ้าอาตมานิเล่าเสียงบ่ใสบ่เป่งแจ้งเดี๋ยวฟังผูกทวนสามตาณกันเสียงใสงามมันตันพระครูปลัดชัยนลินเจ้าวัดดงละสีเสียงดีนักเตะแต่มาอาตมามอนนาน้อยมอนนาขอปันโจกคือศรัทธากู้คนลำก็ขอฮืดได้เงินหมื่นกันตื่นก็ขอฮืดได้เงินแสนขอฮือวันใดจะไปแก่นฮือมีเงินแสนเงินล้านเหมือนกันมีอายุมันหนอยืนยาวเกิดอันใดแล้วสมใจศรัทธากู้คน
นก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แลหิมมาปันนาวันนานิติตังขิญญาสังวันนาวิเศษหิมมาปานปฏิเจตจาห้องเหตุหิมมาปานอันพระดำพระดาไปด้วย134คาถาก็บังกลมสมเร็จเสร็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุสาธุสาธุพระธรรมเทศนากันหิมปาน134พระคาถาแสดงโดยท่านพระอาจารย์เอกพลชุตินทโรมหาบัณฑิตปิญญาโทว่าที่ด็อกเตอร์รองเจ้าวาดวัดเสาหินตำบลสีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนใต้ดอยติเหนือดอยขุนตาลได้แสดงไปที่เรียบร้อยเจ้าภาพไม่ได้มาท่านมหาบอกคือพ่อครูอ้วนว่าคือคุณแม่แดงสถาสันปัญญางน้อมเมืองลำพูนเข้าประเคนเนอเจิญคุณแดงอายุ80ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์กับปน้อยมากลเข้ามาทุปญาติได้นานเจสีได้โอกาสเวนตาลยอเข้าถ้าเป็นพี่น้องไตกับว่าช่อมต่อหลงเจ้าพลาตลาสังขายตนะว่าไม่นี่อย่างไรนี่เจ้น้ำกวงให้พี่กาเอาเกณฑ์พระแดงเกณฑ์นะคะเชิญเนอเชิญคุณแม่แดงได้ประเคนสาธุสาธุสาธุเอาปอนเนอศรัทธานักศีลนักบุญญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทุกคนทุกท่านจะไปฝั่งนี้ฝั่งละไปไหนก็ยังมีแถม11กันอยู่เนอะวันนี้คืนหุ่งเต้าแจ้งฟังธรรมเวสสันดรชาดกอาตมาภาพหากว่าเตศทำไปเสียงบ่ใสบ่ถูกอักขระก็ขอสู่มอกสู่มาครูบาอาจารย์ป้อน้อยป้อนานที่ฟังผ่านคลื่นวิทยุวัดฝ่ายหิน104.50 เมกะเฮิรตซ์ด้วยเนอธรรมภาพเป็นพระหนุ่มเนนน้อยก็ยังต้องได้รับการฝึกฝนแหมนักก็วันนี้ครูบาอาจารย์หลายรูปหลายตนที่เปิ้นเป็นพระนักเทศเวสสันดรแต่ละผูกแต่ละกันถึง13ผูก13กันล้วนแต่เป็นครูบาอาจารย์วันนี้ศรัทธาญาติโยมเปิดวิทยุวันค่ำฟังธรรมวันค่ำชีวิตจิตใจจะเบิกบานอยากรวยฮือรักษาศีลอยากมีกินฮือมันฮือตานอยากถึงสวรรค์นิพพานฮือมันภาวนาวันนี้ศรัทธาญาติโยมมาฟังเวสสันดรชาดกขอฮือจิตจะไปตกขอฮือใจกว้างด้วยศีลด้วยธรรมน้อมนำเอาธรรมะคำสอนเวสสันดรการฮือตานไปใจดำเนินชีวิตอย่าได้มีมัจเฉรธรรมอย่าได้มีความตนีทีเหนียวกินตานไว้เตอะตึงบ่อหายศูนย์โตกป่างไปลูนบุญจะติดตัวเฮาศรัทธาญาติโยมอยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็ดีอยู่ในตัดดินีก็ดีตั้งอกตั้งใจฮับปอนเนอพุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธทีปทุตตโมพุทธมังคลมาคัมมะสปะทุคาปะมุญจเลธัมโมมังคละสัมพุทโธคัมพีโลทุกทัสโสอนุงธรรมะมังคลมาคัมมะสภปยาปะมุญจเลสังโฆมังคละสัมพุทโธทักขินโยอนุตตโรสังฆมังคารมากัมมะสปะโรกาปะมุญจเลเอวังหนตุสัมปติอิตังโนมัทุบุภาราจตานังธรรมเทศนังดีและบัดนี้ไม่มีคณะศรัทธาตั้งไปในและไปนอกไปในบังเกิดใดไม่มีท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทปรริยนธรรมแปลกประโยชน์ประธานหน่วยอบรมประชาชนป
ประจำตำบลมะกอกเจ้าอาวาสวัดจังกำพร้อมโดยพระภิกษุสงฆ์สามเณรจุตนจุองค์หนแห่งห้องไปนอกไม่มีคณะสันนิบันตันเข้าเท่าแก่ยิงใจยมป่อยมแม่ป่ออุ้ยแม่อุ้ยตั้งหลายที่ฟังตึงในที่นี่ที่ฟังตึงวิทยุก็ดีที่ได้พร้อมน้อมใจกันโมทนาบุญฟังยังทำเวสสันดรจาดกผูกดวนสองกันหิมมาปานอันประดับประดาไปได้134คาถาก็เสียงก็สุดก็ซ้อยลงมูลศรัทธามีกรรมะกำผาธนาเจาะจงจักแผ่ภายใยบุญไปหาปิตามันดาญาติโกโหติกาก็ดีเจ็ดเจนขกูลเป็นเก้าเจนขกูลเป็นแดนแสนเจนขกูลเป็นขนาดแม้นว่าบุญกินบุญตานจักหลังน้ำหยาดไปหาเจ้ากรรมในเวรเจ้าเกียนจตาเทวบุตรเทวดาพ่อเกิดแม่เกิดสรรพสัตว์ทั้งหลายผีตายเก่าเน่าเมือนตายตามถนนหนทางตายตามหมุนนั่นน้ำนาทีก็ดีขอบุญกินบุญตานปาลมีมวลฝูงนี่จุงได้ไปจุไปจอดไปรอดไปถึงเตืองเขาเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นคือปัตตานุโมทนาในกองบุญกองกุศลที่บรรดาศรัทธาญาติโยมได้ปั่มเปงตานนาปาลมียังตนยังตัวบุญกินบุญตานมีหมักน้อยประการฉันใดสมิฉันตุจุงปันอุดมสมสระบุธีปิกมาสะท้อนปกป้องและปกปักรักษามูลศรัทธาญาติโยมจุผู้จุคนคือมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญด้วยอายุคือมีอายุมั่นยืนยาวเจริญด้วยสุขะมีความสุขกายสุขใจเจริญด้วยวรรณะมีผิวพรรณสุดใสมีเจริญด้วยพละคือมีพละกำลังเพียงดังพระยาจ้างอาจแก้วนกหัสดีลิงกึดกินได้กินกึดตานได้ตานอยู่กำศาสนาผู้ใดเจ้าไปใจกึดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมมโนรถไฟอ้างแก่มูลศรัทธาพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโลกพ้นภัยข้อเจ็บจะได้มาใกล้ข้อใครจะได้มาปานข้อเมื่อคืนบ่หันข้อเมื่อวันบ่หูข้อทายอยู่หน้าคอยจนหลังจุงตกไปโดยปี64จุงต้อนรับปี65มีแต่สลีตีคาอายุเตียงเต้ามีลูกหลานอยู่ถ้อยฟังกรรมคืดสิ่งใดสมมุ่งมาจุประการนั่นจุงจักมีขอปาลมีองค์สลีสัพปัญญูพระพุทธเจ้าได้กำจูหนุนบรรดาศรัทธาจุผู้จุคนคุณพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสงฆ์14น้อมแกวดอังกาศลาธนาคุณป่อเสาเอ็ดคุณแม่12คุณครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์อันเป็นพระอริยสาวกเจ้าอันมรณาภิลาลัยไปสู่สักกังโลกังเทวโลกแล้วก็ดีจุงมารวมกันเป็นหนึ่งลูกคเทวดารักษาเก้าไม้อากาศเทวดารักษาอากาศพระพัตตาเทวดารักษาดอยน้อยดอยใหญ่ดอยหลวงก็ดีจุงมารวมกันเป็นหนึ่งโป๊กปักรักษามูลศรัทธาจุผู้จุคนอันใดฟังพระธรรมเทศนามีชื่อว่าหิมมาปานกันทวนสองที่นี่เรียบร้อยปริปุนังไปบุญรักษาของเทวดาคุ้มครองเหมือนกันจุผู้จุคนดังบทบาททักกถาบาลีแห่งองค์สลีสัพปัญญูตัดเป็นบทบาทบาลีวยะถาวะลิวะหาภูลาปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมินชันตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวตวันตรโยสุขีทีคายุโกภวังอภิวาดานะสีริสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุอิตังทานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนจังอิตังศีลกัมมังนิพพานาโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจังวัฏฏานิพพานังสุขังวัฏฏานิพนังสารังวัฏฏานิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังวันตามิพันเตสัพพังอปาราทังคามาทะเมพันเตมะญายังสามินาอนุโมติตะปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมตามิขโยมอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขังปะลา สาธุสาธุสาธุในนามของท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภิโธประเรียนธรรม8 ประโยคกันเป็นประเรียนธรรมเอกเจ้าอารามาธิปติวัดประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกประธานจัดงานตั้งธรรมหลวงพร้อมโดยพระภิกษุสามเณรพ่อกำนันพ่อหลวงทางบ้านป่าหินตีนดอยสุดดอยพระบาทเอาก็เป็นที่เรียบร้อยขอบคุณท่านอาจารย์นี่โดยตุปีออฟอุบาเป็นตัวมอภัยวัดในได้อนไม่นี่ถ้าจากการควรนำมาฟังลายนี่นะท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์นิมนต์ตาหน้าขันนี่กันเข้าเนอะมันจะ7 โมง 8 โมง 9 โมงเนี่ยก็มาเก่าว่าตาหน้าขันกันเข้ามีพระคาถา209พระคาถาเปิ้นนิมนต์ท่านพระครูประหลัดชัยนลินทร์ชยวัฒนเมธีมหาบัณฑิตปิญญาโทท่านเจ้าวาดวัดดงฤาษีตำบลบ้านหงอำเภอบ้านหงเราต้องอ่านสำเนียงเมืองเอาวัดบ้านหงคือหอหีบสระโอหอหีบงองูหงหงนะถ้านี้มันเป็นภาษาไทยในอำเภอตะกอนเขียนผิดบ้านหงเนี่ยมาเฮาหงนี่มันเป็นสำเนียงมาเฮาหงถ้าบ้านเมืองเอานี่หงนี่มันจะเป็นหอหีบนั่นจะจีเนอะหงมันเป็นหงเป็นที่ลุ่มมันหิมน้ำไม่ลีช่วยตีนน้ำไม่ปิงช่วยนาน้ำไม่กลางบ้านข้าเอาโหท่านเจ้าจอมตองเป็นมาอีกท่านอาจารย์เอามาได้มาติดที่อื่นนิมนต์พระคุณเจ้าตัวแทนมาท่านอาจารย์เอกพลวันในเราปูนบ้านหงลงลีตรงหัวจางไปนิมนต์จดชื่อก่อนโกเป็นตู้เจ้าปอมกะแม่แดงกับมันคุณบุ๋มว่าอาจารย์อ้วนไปจดชื่อก่อนกลัวเป็นตู้เจ้าปลอมนี่เนาะดังนั้นสถาบันหงลงลีนำเภอพระดอยแดนท้องฝายบ้านหงตลอดถึงพระเจ้าเสลียมหวานห้วยการเม่ละแกะบ้านหงดอยแดนตรงม่านเฮาก็มากันมักปวงลวงหลายท่านอันมหานานเทศีไปตามสัมภาษณ์แล้วว่าพระคุณเจ้าชื่อว่าอย่างไรก็คือท่านพระครูธรรมธรปฏิญญากรปัญญาวัฒโนวัดบ้านหงหลวงวัดพระอุปชาของครูบาเจ้าสิริวิชัยโยและถัดไปก็จะได้เล่าฟังท่านพระครูปริยัติรังสรรค์นิมนต์อันนี้ของกินพ่อครูห้ามเอาไปพ่อกะของกินทุจกเนี่ยแล้วก็ท่านทิศที่อื่นหรือทุปีมาแทนบือท่านพระครูปริยัติรังสรรค์หรือพระมหารังสรรค์จะประเทศแห่งกันบัดนี้เจิญจวนเทวบุตรเทวดาหมื่นโลกจักรวาลเจียงใหม่ละปูนเบลุคามปัสสางวัดจังกำได้ฟังธรรมเจิญอาจารย์มหาอินทร์สมเทปินได้อาราธนาณบัดนี้
กับก่อนที่จะได้อาราธนาธรรมเน้อไปฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับที่มีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญทางธนาคารก็ขอเรียนเชิญเน้อกองทุนเข้าล้นบาทวัดจังกำนะครับธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี53100599003ฟังอีกครั้งนะครับ53100599003กลับไปก็จะร่วมทำบุญมาก็ขอเรียนเชิญได้เน้อนะครับฟังอยู่ทางบ้านเขาก็เอาออนไลน์10 บาท20 บาท100 บาท1,000 บาทหมื่นแสนล้านตามเจตนานะครับครับจากนี้ไปนะครับอานิสงส์ของการฟังธรรมกันที่3ตานขันธ์นะครับโดยเมตตาธรรมท่านพระครูธรรมธรปฏิญญากรปัญญาวัฒโนจากวัดบ้านหงหลวงนะครับจะได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนานะครับตานขันธ์ผู้บูชากันตานขันธ์นี้จะบริบูรณ์ด้วยแก้วแหวนเงินทองนะครับบริวารพวกพ้องและสัตว์2 ตีน4 ตีนนะครับเมื่อตายไปแล้วก็จะได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้า6 วิมานเนาะ6 สวรรค์นะครับชากามาวจรสวรรค์มีนางฟ้านางเทพอัปสรแวดล้อมนักหนาป่าป้านจะได้เสวยสุขอยู่ในปราสาทแก้วด้วยนะครับแก้ว7 ประการนะครับแวดล้อมงามขนาดวันนี้จะได้ฟังเสียงดีเนอะต่อไปนี้จะได้อาราธนาธรรมกันที่209 พระคาถาตานขันธ์เป็นลำดับต่อไปหิมะวันนานิทิตาปริปุณณาเลยสุดเสียงบทเศษบัดนี้ก็มาถึงห้องเหตุตานาคารการแขนขังปางมือ3 4 ตาร้องให้สั่ง4 พีเต้าก็มาสั่งโมลาตรีและอามาตย์สั่งตั้งปัจจานราชจุพันนาสั่งตั้งพระมารดาตนองค์อาจสั่งตั้งพระปิตุราชสนใจสั่งตั้งเจ้าจนในและนิคมขอบกว้างการว่าเจ้าสั่งแล้วก็แห้งออกจากเวียงไปกาทาสบัดเศร้า209 แกนปูนฟังขอลูกศิษย์พระพุทธังโตนปิ่นเกล้าขึ้นนั่งแต้นธรรมาสแล้วละเตสนาธรรมธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมา ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อันมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าขอถวายความเคารพพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกท่านณที่นี้หมายมีท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าอาวาสวัดจังกรรมประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกณที่นี้ด้วยความเคารพขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดแด่บรรดาศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านในวันนี้อาตมาภาพได้รับการนิมนต์ได้มาเป็นองค์เทศนาธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดกผูกต้วนสามตานักกัน209พระคาถาเพื่อบรรดาศรัทธานาบุญเฮาทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังอย่างพระธรรมเทศนาผูกต้วนสามตานักขัน209คาถาเป็นลำดับต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโพสันติปิโคเตเวปนตาสัมเมกันตากาสาสนังอาคาตังเกนุโคกะโลเตอะหังคันตัวจานิสามิติปาติชันนโยเขนาคันตัวสิลิทายนาข้ามผ่านทวาเลทิตาเตสังสลาปังสุตตวากาโทนางปาริเววังปริญญาเวติลำดามธรรมเตสนามาหน่อยเมื่อกราสันตรา2 ปีน้องยังอยู่ในห้องจากการดังอันเบื้องบานนางลาจะพลสัตเดเตวีจริงมีลาจะลำเปิงว่าข่าวสารอันแสบเนื้อร้อนใจได้มาล่อถึงเติงโลกโกสารนี้จังเป็นเหตุสันใดกวนโกไปจากกองหักจากโลจานาว่าอ่านแล้วนางแก้วก็ไปโดยยัวใหญ่คำอ่านกังดีแต่ใส่ไปเยินโยกไกประตูห้องที่นอนอันบาวรสะเลสวัสดีจื่นจ้อยได้ยินอย่างถ้อยเจียนจะแห่งอังคาพุทธาจัดใจนางก็มาร้องไห้มากนางนาควรคุณนามากนางว่านั่นแหละนางราชาปนสัตเดโตนแม่เจ้าแต่งเต้าลาดวงศากันได้ยินคำจาที่ถ้อยจาอ่อนอ้อยแห่งโลกลาก2 องค์นางบอกอาจจะถลงตนอยู่ได้ก็ร้องร
ำให้ไปมาแล้วก็เข้าไปหาเต้าบาลมสนใจตนเป็นผัวแล้วนางแก้วก็ร้องไห้กล่าวว่าข้าแต่มหาราชเจ้าบ้านเมืองแห่งมหาราชจังเป็นสาธารแก่เต้าพระญาต่างเตศเหตุมหาราชเจ้าคำโลกเต้าต้นเนื้อเมมหาราชเจ้าเท่าแก่ถอยลีพลหาลูกตนจะครอบครองบ่อนใดก่อนจังสมเศร้าเงาไม่ในองค์เป็นดังลาจะหงปีกฮักดังโกศบเศร้าอยู่เหนือเปลือกดมนั่นแลมหาราชเจ้าขับโลกเต้ายังหาโทษบอดใดนี่เหตุฟังกำสาว4 ปีมาทนสอเต้าตนบอดตันปิจารณาพระราชาเป็นเจ้าอยากได้ขับโลกเอานี่แด่เตอปัญญาสาลีสนใจได้ยินคำดังอันจริงกล่าวว่าโนลาลาชาพุทธดีเต้าพระญาจนได้ปฏิบัติบาปเจ้าเมืองขับนี่ไปตามจาริตเฮากำมาลิโบราณจักโนคามตามเจ้าเมืองมาเก่าจังขับโลกเต้าเฮาไปบอดใจเกิดแต่ใจกูตนปอกูรักนอและหลายใจกูฮักเพียงหอลาไทยขาคอยลูกน้อยน้อยหักของเราและนางราชาผู้สเนได้ยินคำอัดนอนเย็นสลอนใจอยู่บ่ได้ก็ร้องลำให้ไปมาว่าบัดนี้ลูกกูจักได้สาโมเจ้าน้อยและจงใจไว้เข้าป่าไม้ต้นหนึ่งคนเดียวตั้งเลือนั่นจะลูกกูเกยปล่อยน้อยใหญ่ชีวิตกายคำบ่ผ้าเกยขี่รถมาลากซ้อนไปบาดนี้ลูกกูจังได้เตียวต่อแผ่นแลนเนื้อดินดังเลือนั่นจะลูกกูเกยน้อยลงทาจวงจันมันเศษก้อยนงผ่านต่อเตศกวนกาดได้แสนคำมีนางนักสนมแวดล้อมทรงเสพอมโดยดูลิญาโดนตีดีปุจจาเมื่อขาดในภาษาราชาบุรีบัดนี้โลโกจักได้ไปบวชเป็นสีเธอเป็ดลาสีนุ่งนังเชื่ออันท่านเธอออกได้ดังเล่มจางเจ็บขิงมากนักแน่อันนึ่งจางได้นุ่งผ้าอันตั้นกองโดยคาและเปลือกไม้ดังโลโลโกจักนุ่งใดนั้นจะปั่นนางมาที่จะไป
ลาดเกยอยู่ห้องภาษาอันมีสลีบัดนี้นางนี้ไปโยป่าไม้ใหญ่นุ่งผ้าเปลือกไม้กองขาดังเลือนางพระญาจางนายอินโดสาไพละแม่สายใจบานีนางจากไปโดยตนเปล่านางเต้ามีพื้นตินอ่อนสุขุมมานนางดังเลินจางเตียวไปได้กลางป่าไม้นำนาบัดนี้นาเป็นทุกข์ขนาดจางเข้าป่าไม้ดงเขียวสาไปแม่ผู้เดียวดังเลิศจะไปได้นั่นจะกูนางลาชพุทธเดบนาลูกเต้าจะหันปราสาทอันเปล่าก็สมเศร้าเงาอยู่ในเมื่อร้องไห้ขอจากใจเจ้าชีปีบอกไว้คำโลโกนี้พาดพรากจากชีปีเมืองใหญ่ชีวิตกูจังบัดใดเยินยาวจะแลอาธามหาสัตโตเมื่อมหาสันเจ้าตกวันหล่นลงเจ้าเกียนไงเจ้าก็คงควายอาบองค์ทรงเกตเก่าเขาเครื่องเต้าพญาเสวยเขาน้ำโปจะนะอาหารอันมีโลดลายประการต่างๆมีมงคลอันมากหากแวดล้อมเป็นบริวารก็ไปสู่ควันตาลเมื่อยามเจ้าเปิดจากเธอเขาของเป็นตาลจิงโปงอาจญาอาณาอามาตวาดุราอามาตทั้งหลายคนฝูงใดมีใจไฟมังใครได้เสื้อผ้าและกินปลาอาหารตันจุงดาตานอย่างเมื่อขาดอย่าได้ติดาอย่าจกจังไรจงอิ่มข้าวน้ำอาหารแล้วไปตามใจเขาเตอเยพุทธาคนทั้งหลายแก่เท่าก็ปากันร้องรำไห้เล่าไปตัวที่ชาวาดูลาเจ้าเราตั้งหลายมวลมาขีญาอันคำเจ้าพญาเวสันตาราเฮพาดพรากจากพระราด้วยคำเจ้าเมืองมาสนชอแก่เต้าตนปอดลวดขับนี่เป็นอันบอดดีบ่เจ้าบ่ประกอบด้วยธรรมตันเฮตันจังมาต่างขาดธาตุยิงใจและลดปรากฏน้อยและสิ่งและ700สันต่างกามหาตานอันนี้มีสันน้อยก็อัศจรรย์เกิดกลองเป็นต้นว่าแผ่นดินร้องและดอยข้างก็มีและนาพระมหาสัจจาวาตอนวันนั้นก็เป็นกาลอันตะวันตุกต่ำพ้นเวลาเจ้าก็ไปสู่พังกา
ภาษาราชมนเตียนแห่งตนแล้วตนแก้วจึงร่ำเปิงว่ากูจักไปไว้สาสังอำลายังพ่อแม่เป็นเจ้าวันผูกนี่เจ้าจากออกจากเมืองไปว่าอ่านส่วนนางมาเทก็คันเองใจว่าจะไปตามพระญาเวสันตลาจางขออนุญาตโอกาสไปเด่นนางเทวีก็ไปก็โดยพระมหาสันเจ้าหันแลกันว่ามหาลาชเจ้ากล่าวอำลาพระพิตาธิราชแห่งตนแล้วตนแก้วก็ไปสู่สำนักพระมารดาไว้นางพระญาตนแม่ขออนุญาตแต่นางคุณสดีแม่เทวีเจ้าฟ้าขออนุญาตเธอขาดได้บวชเป็นจีบวชเป็นราศีในป่าเป็นที่เปิงใจแห่งตนขาป้นพามานขาดได้ตันจางมาปอว่าคานิไลบอดีเจียงขาบข้านี่ออกจากผือผาดพรากจากเมืองไปข้าจางไปผูกเจ้าข้าจากเข้าไปเสพทุกในปากกวางเป็นที่อยู่แหลดจังและเสือมีบวชเป็นราชีในป่าไม้จากใดกะตามบนจะใจจุวันจะแลตินั้นนางลาจาพุทธดีน้อยยินกำเต้าตนลูกเจงตานถอยถูกกาถาวาอานุจจานามิตังปุนตาปามผัจจาเตสเมจันโตดังนี้เป็นต้นโดราเจ้าลูกหลักแก่แม่ก็อนุญาตแก่พุทธาปล่อยจำศีลภาวนาน้อยปากกว้างเพื่อเสพสร้างชะเบยบุญอันจักเป็นคุณแก่เจ้าทลาบต่อเต้างาวัดจีวังโดยมีแต่ดังนางมาเทงามบ่เศร้าจึงอยู่กับลูกเต่าตั้งสองนางจักป้องกะตามดังเลิศใดในปากไม้หิมมาปานเมื่อนั้นพระญาเวสสันตราชเจ้าการว่าใดพรากจากลูกพญาเจ้าฟ้าแม่นว่าใดเป็นใหญ่เหนือหน้าแผ่นดินกินสกุลชมพูตะวีปมีน้ำสมุทรที่เป็นแดนก็มีเงินคำแก้วแหวนกองใหญ่ก็หาสูงบาดใดสักอ่อนยิงผู้ใดเมื่อผัวตนดีมีสุขบ่พรากข้างย้ำเมื่อผัวตนล้างจากสัมปติมีใจบ่เอื้อไปเพื่อท่านผู้อื่นตื่นสุขแก่ตัวข้ากวดใจไม่ยิงพวงนั้นอันหยาบกาจนักหนาขาดจากคบตาบอดในจะเข้าป่าไม้ตัวผัวจะแลเมื่อเต้าสนใจตนพ่อจึงจานต่อนางมาตีวัดุราแล้วจะมาตีพ่อจากกรรมเดตันต่อเจ้ามีใจมาคับตาม
อยากได้ประมาทอยากได้ขาดกระทำบุญอันจางเป็นคนเมื่อนาน้อยฝากฟ้าเมืองสวรรค์ว่าอ่านแล้วก็ออกจากเมืองไปนั่นแลเมืองนั้นละจ้าผู้สดีตนแม่ก็มีคนตั้งหลายปั้มเป็นเกวียนเต็มไปโดยแก้วเจ็ดประการก็มีใจทาลาบตอบข้างเหินโลกวางตานตามใจเตอพระมหาสัจเจ้าก็ลาโลนโปรดเครื่องประดับตั้งหลายเหินตานไป18 คาบแล้วก็ออกจากเวียงไปยามนั้นก็อาสาจนเกลิดกลองเป็นต้นว่าแผ่นดินร้องดอยคางก็เกิดมีด้อยคุณนาดีเอ็นโดเต้าพระญาจากภาคนี้จากกันไปวันนั้นแลพระมหาสัจเจ้าอำลาอามาตย์แล้วตนแก้วก็ขับรถจากกันไปจึงกล่าวกับนางนงวายน้องเนาว่าดูลาเจ้าลาจะมาเทพิวัญญาโจกพุงได้หากมาตามเฮาดังอ่านนางจงพิจารณาญาโจกพุงนั้นปิจักเฮินตาลว่าอ่านแล้วนางแก้วลาจกัญญาก็หันญาจกมาจิ้มกลายจริงบอกพระเอาไทยลาเจ้าว่าญาจกมาว่าอันเจ้าก็เอารถยั่งทาอย่าจกเข้าไปตัดแล้วก็ขอเอามาแก้ว4 ตัวพระมหาสัจเจ้าก็เฮอตานแก่พระมนาจารย์พวงนั้นสันอันแลยามนั้นพรามผู้หนึ่งก็มาตามหลังแล่นมาตันมหาสัจเจ้าแล้วก็ขอยังลาจะลดเจ้าก็ยังลูกเต่าและเมียตนลงจากลาจะลดแล้วก็ปนไปเป็นต้านไปวันนั้นแลตาโตเวสันตโลเมื่อนั้นเจ้าเวสันตลาลาจะลดแล้วก็นางแก้วลาจะมาเตกามตังสองสาลีลูกรักราชก็ก้อยกราดลงดินเต้าพระญาปอมแม่ลูกก็เอากันไต่เตียวไปพระมหาสัจเจ้าจึงจากกับโดยเจ้าลาเจ้ากัญญาว่าเจ้าจงเอากันหาผูดน้องยังพองว่ายังแควนเบาส่วนตัวเฮาจางเอาจาเลตนปีอันจักแควนนางพระมหาสัจเจ้าต้องส่องจากการสันนิษแล้วก็ปากันอุเมาลูกแก้วตั้งส่องไปจะใจก็เข้าสู่ป่าไม้หิมพานต์ก็มีโดยประการดังกล่าวมานี่แหละนาตานากันทางนิทิตังพิยาอันเตสนายังตานาขันอันประดับประดาไปโดยกถาวดาย
209คาถากบังกรมสมเด็จเสด็จ สาธุสาธุสาธุพระธรรมเทศนากันทวนสามไทยว่าทานนาขันธ์กับเมืองเขาว่าตานาขันธ์กันเข้าเป็นช่วงพระเจ้าประสงค์ฉันพระทหารเจ้าพระเมสธาก็กินเข้าง่ายไปในตัวอันโดยมันเป็นคำเปรียบเทียบพลประเก่าทีแรกเปิดนิมนต์ท่านพระครูปลัดชัยนดินชยวัฒนเมธีทุปีออมเมื่อกี้พระครูโทรไปว่าตุน้องไม่ไหนหมอนัดมาโรงพยาบาลลำพูนนี่หรอกก็เป็นอย่างเนอะแล้วก็อ่านส่งท่านอาจารย์ว่าเพิ่งคืนธรรมาสแล้วก็คือท่านพระครูธรรมธรปฏิญญากรปัญญาวัฒโนวัดบ้านโฮงหลวงอำเภอบ้านโฮงตำบลบ้านโฮงหลงลี่อยู่ตะวันตกน้ำไม่ลีไหลขึ้นเหนือมาออกดีโจบลี่วังสะแกงเอาตุลุงได้เตะธรรมวัดเป็นที่เรียบร้อยตามแบบเบ้าโบราณล้านนาเมืองเชียงใหม่ลำพูนเป็นเมืองปี้เมืองน้องก็จะเตะธรรมระบำเป้าไกวใบน้ำตกตาดถ้าเป็นเมืองละกรลำปางนี่ปู้โยมดวงเมืองแป้นกเขาเหินเมืองน่านจางข้ามตงเจียงไฮ้เจียงของเจียงแสนนี่จะเป็นมะนาวล่องของเมืองพะเยานี่เป็นม้าย่ำไฟไหม้คณามาล่นลัดคณาและเมืองแม่ฮ่องสอนนี่เป็นย่างลงคงออกาชากายกรรมบาจีกรรมมานกรรมนี่เป็นของไตรบัดนี้เจ้าภาพคือคุณจามจุลีสิทธิวงศ์อำเภอห่างดงท่านมาได้มาท่านฝากกันเทศกันธรรมถวายท่านมหาเรียบร้อยแล้วพ่อครูอ้วนก็เจิญตัวแทนคือแม่เลี้ยงบุ๋มหรือคุณบุ๋มอันเป็นโยมอุปถัมภ์ในท่านหนึ่งขอเรียนเชิญพี่บุ๋มได้เข้าประเคนกันปีขานเมืองเขาว่าปีงีเบิ่งเสือปีขานนะคนไทยว่าปีขานคนเมืองว่าปีงีจุพระธาตุเจ้าจ่อแฮเมืองแป้นะครับเนอะดังนี้ก็เชิญพี่บุ๋มครับผมเอาปอนตุลุงเนอะยะถาวะริวะหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัชิตังตุมหังคิปะเมวะสเมชันโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะลาโสยะถามณิโชติลาโสยะถาภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวะตวันตารโยสุขิติคาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุอิตังทานังกัมมังนิปานาปัจจโยนตุโนจังอิตังศีลังกัมมังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนานิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังวัฏฏานิปานังสุขังวัฏฏานิปานังสารังวัฏฏานิ
นาปัจจโยหนตุโนนิจังวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังคามันมิพันเตมัญญากตังปุญญังสามินาอนุโมทะปังสามินากตังปุญญังไมหังตาตะปังสาธุสาธุอนุโมทามิ จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง สาธุสาธุสาธุขอบคุณทุลุงเนอะนิวก็ชนะนิวพี่โลแล้วพวกเราทำไมจะมาสาย กราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้านะครับ ท่านพระครูธรรมธรปฏิญญากรปัญญาวัฒโนวัดบันโฮนหลวงเนอนะครับ และอนุโมทนาสาธุนะครับกับคุณจามจุรีสิทธิวงศ์เจ้าภาพนะครับผู้เกิดปีขานลำดับต่อไปนะครับก่อนที่เราจะได้ฟังธรรมวันนประเวทกันท่วนสี่เนาะนะครับก็แจ้งนะครับบอกบุญยังผู้ฟังทางบ้านเนอะให้มาร่วมทำบุญทางธนาคารนะครับกับกองทุนเข้าล้นบาทนะครับวัดจังกำธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี5310059903531005990 สำหรับตัวนี้ท่านพระครูกับปริยัติรังสรรค์นะครับเจ้าอาวาสวัดบ้านโฮงหลวงได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วเรียนเชิญพระครูอ้วนก่อนทำกันนี้ได้รับเมตตาธรรมจากท่านพระครูปริยัติรังสรรค์ปรริยนธรรม4 ประโยคอดีตเลขานุการเจ้าคณะอำเภอบ้านโฮงปัจจุบันเป็นเจ้าวาดวัดบ้านโฮงหลวงวัดครูบาเจ้าสุมาณะสุมโนอันเป็นพระอุปัชฌายะอาจารย์ของครูบาเจ้าศรีวิจัยสิริวิเจโยมีบทสวดปะเก่ามีทางวันตกน้ำไม่ลีวัดบ้านโฮงหลวงมีทางเหนือน้ำไหลขึ้นเหนือไม่แดงมี9 แม่เนอะประเทศไทยเขามี8พม่ามี1คือน้ำแม่ลีน้ำแม่ทาน้ำแม่ลาวน้ำแม่ฝางน้ำแม่เมยอำเภอสมเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนน้ำแม่อิงน้ำแม่สารบ้านตองฮอนนี่แล้วก็น้ำแม่กกก็คือน้ำแม่ขืนเมืองเจียงตุงเมืองไต้เขินเขาเนี่ยพอน้ำแม่ขืนมันขึ้นไปทางเหนือเพราะภูมิประเทศทางใต้มันสูงอย่างน้ำแม่ลีเนี่ยไหลมาขุนมันอยู่อำเภอตงหัวช้างไหลล่องใต้วกมาทางเมืองลีทังมาบ้านโฮงมาออกบางสะแกงบ้านดงหลงศพลีเป็นน้ำโบราณกำบะเก่าพูดว่าน้ำแม่ลีเอาไว้กินน้ำแม่ปิงเอาไว้ล้างหน้าน้ำแม่กลางบ้านข้าเอาโหทัดเจ้าจอมตองท่านพระครูปริยัติรังสรรค์เป็นพระที่งดงามรูปหนึ่งเจริญรอยตามบุพาจารย์จุตนจุองค์มีปฏิภาณลักแหลมพระเจ้าประสงค์ทุกตนที่นำมาเทศน์วัดจังกำแสดงว่าโดนคัดกรองสแกนไข้คัดกรองดีจุตนจุองค์ตามระบำธรรมการเทศธรรมเมืองเฮาท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเป็นพระนักอนุรักษ์ก่อกอยของพระเก่าประเดิมได้สรรสร้างจัดหาพระคุณเจ้าอันเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าพระครูวันก็แหกต้นอันมันอันที่4ก็หอมแม่อุ้ยแดงก็ใจขึ้นหอมแม่มักเดี๋ยวปน้อยใจขึ้นหอมแทงแม่บุ๋มหอม
เป็นนกตั้งหอมกันกินหอมกันตาลเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อมือเสียเวลาขอเรียนเชิญอาจารย์นานอินสมเตปินประเรียนธรรม4 ประโยคเสมอท่านพระครูปริยัติรังสรรค์เป็นผู้อาราธนาธรรมโดยปฏิภาณรักแหลมโบหารณบัดนี้เจ้า ครับกราบไหว้สาท่านอาจารย์พระครูปริยัติรังสรรค์เจ้าอาวาสวัดบ้านหงหลวงอำเภอบ้านหงจังหวัดลำพูนองค์เมตตาที่จะแสดงพระธรรมเทศนานะครับกันส่วน4วรรณประเวทนะครับ57 คาถาเนาะนะครับคนที่ปูจากันวรรณประเวทนี้จะได้รับความสุขนะคนว่าถึงโลกนี้และโลกหน้าจะได้เป็นบรมกษัตริย์ในชมพูทวีปหรือว่าชมพูทวีปเนาะนะเป็นผู้ทรงปรีชาเฉลียวฉลาดสามารถปราบอริราชศัตรูหือย่อยยับดับไปณบัดนี้จะได้อาราธนาธรรมนะครับจะได้ราธนาธรรมเป็นกำเมืองเนาะแล้วคือนั่นอาจารย์พระครูปริยัติรังสรรค์ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาเป็นลำดับต่อไปตานะกันตังปริโยสานังเลยยังสุดเสียงบทเศษบัดนี้ก็มาถึงห้องเหตุวันณประเวทเวสีใส่เรื่องดีบอดเศร้า3-4 เต้าก็ไปรอดกูแก้วยอดบรรณศาลาอันวิษณุกรรมเทวบุตรลงมาเนรมิตไว้เต้าอาจได้บำเพ็ญสมณธรรมมีตั้งมากกรรมและไม่เต้าอันเป็นเครื่องระสิเจ้าอยู่ภาวนาคาถามีบอกคลาด57 บาทบังคมขอลูกศิษย์พระโคดมตนผ่านพ่อเตสนาศรัทธาหนุ่มเท่าได้เงียงหูเฝ้าฟังตะลาดเดเตธรรมังอนุกัมปิมังปะจังอาราธนังกะโรมาโอ้ยสาปิปาสาลูกเจ้าขอกราบคารวะอาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเจ้าวาดวัดจังกำขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่พระออกไม่ออกศรัทธาสาธุชนที่นั่งฟังธรรมในพวงแก้วทั้ง3วัดจังกำและถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ตท่านอาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ได้นิมนต์อาตมาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนากันวรรณประเวทผูกทวน4ติดจบไปตะกี้ก็สำนักวัดบ้านห้องหลวงเดี๋ยวนี้ก็ปะวัดบ้านห้องหลวงครับต่อไปก็จะได้เทศนาธรรมให้พระออกไม่ออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟังเป็นลำดับต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปันติปันเทอะกัจจันเตมนุสเตตินจวากุหิงวังกันตามปัมปันโตพุทธันติเตลำดับธรรมเทศนา
ส่วนพมหากษันทราสีตนก็เอากันออกจากเมืองไปหันคนตั้งหลายไปนาจิงถามว่าดูลาเพื่อนตั้งหลายเขาวงกลปัมปันตากินเลมิติได้จามนุษย์สาคนตั้งหลายแขวดกฎไม่รู้ว่าพญาเวสสันตลาเจียนจากพระเมืองมาจิงยอหัตถาน้อมไว้ว่าเทวคาแด่ภาคเก่นไทยบุญมีเขาวงกฎกิเลสไก่นักแล้วว่าอันคนตั้งหลายหงนั้นหันมาหากษัตริย์สี่ตนต้องเตียวหนมาอ่อนตั้งติใดวิจัยคุณนาอุดพอดอยก็ร้องให้บอกตั้งอันไก่มากนักนาวากาแด่มหาราชเจ้าอ่อนตั้งเข้าสู่องค์กฎกิเลสไก่นังเตเลเตตาลกาอันว่าเจ้าจะลีและกันหาตั้งกูหันดอกไม้อยู่ทันหลับคังตั้งไปก็มีใจค่อยได้จริงลองไว้วอนคอลูกคเทวดาก็อินดวงส่องเกณฑ์ไทยจึงกิ่งไม้กอมอมลงมาปอยอดถายุบเพื่อเอาใดมหาสัจเจ้าก็เบียนเอาดอกไม้และหน่วยไม้แก่ลูกไทยสองลาส่วนนางลาจะมัดที่ตนทะลงลักกันนาอิทธิบ่ยอ่อนหันกิ่งไม้กอมอ่อนลงมาหุนัสจันลำเนิดก็ให้บังเกิดสาธุการว่าโหโอยนอโดยมีแต่ไม่ตั้งหลายอันหาจิตใจบ่ได้อาสไลซึ่งอันให้แห่งกุมันก็บันดาลกอมน้อมลงมาก็โดยอนุภาวะแห่งพญาเจ้าจอมจังเอาพระราชาสัจจันนี้นาบอกเคยมีมาแต่ก่อนกวนคนหัวปองสะยองเส้นขนลุกก็เกิดมีในโลกนี้แล้วว่าอันที่นี้จักจะโดยมากาอันใหญ่อันมหาสัจเจ้าไต่เตียวไปยังมีดอยหนึ่งชื่อสุวรรณกิรีนั่นไก่ได้หาโยจนะกันนานาวาแต่เวียงจตุราจตุตลานาครไปมีน้ำแม่ชื่อว่ากนเตโกนติมาลามีไปนาได้หาโยจนะกันนายังมีบันพรำอันหนึ่งชื่อว่ามาลัญจะกิลีไก่ได้สี่โยจนะขนาดนายังมีพรำอันหนึ่งชื่อว่านาลีกันดกามเห็นสนำติยังใจก็มีไก่ได้อาโยจนาเวียงมาตุทลานากรมีไก่บันพรำได้10 โยจนะเหตุนั้นไปสู่เวียงจันตุตลานากรบทได้นอนข้าวตังไปวันเดียวก็ลอดสี่กษัตริย์ออกจากเจตุตลานากรยามไงเจ้าตั้งหลายไปลอดพัดเตดอันเป็นเขตเจตลาดปุรีอันอุดมสมฤทธิโดยคนมาดาเต็มไปด้วยบ้านน้อยใหญ่เรือพักมานบัวละมวนโดยจินป่าอาหารเขาเล่าสี่ขสัตเจ้าบอกเข้าสู่เวียงใจก็ยังอยู่ศาลาไกประตูเวียงมานั้นลาจามัดทีก็ปัดฝุ่นพงตุลีอันติดปาตาตังกูแห่งพระอยู่เหนือหัวจริงขันนิ่งใจว่ากูจักให้คนตั้งหลายรู้เหตุอันพญาเวสสันตลามาเตว่าอันนางก็ไปยืนอยู่ไกลประตูศาลาเพื่อสัญญาเจ้าเจตลาดโลข่าวอันตนกากาศจากเมืองมาเจ้าเมืองเจตลาดทันนางนาถอยมัดที่ผู้มีลักษณะงามดีจุงเย
เขาก็มาอมให้เป็นปริวันก็กล่าวโอหันถ้อยข่าวว่าดูลาแม่เจ้าเทวีเจ้าเคยอยู่ดีสุขมากบ่ทุกข์ยากอันใดเคยไปไหนด้วยอวญาณบอกพระสีวิไกขากนำไปบัดนี้เจ้าเตียวตั้งไก่โดยตีนเป่าบ่เอาเก็บล่องไปเตียวตามไก่ในป่าเจ้ามาตีนี้โดยเหตุอันใดจะคนตั้งหลายมวลมากหันเต้าสีตนพระเมืองมาหาปริวันบ่ได้หายันจังยันมาใจบ่มีเขาก็ลีลาไปสู่ยังที่อยู่เต้าพญาเจตลาดลัทธาบอกขีญาณมาเองพญาเวสสันตละเจ้ายามนั้นเต้าพญา60,000 ตนได้ยินคนมาบอกกล่าวก็รู้ข่าวอันมาแห่งพญาเวสสันตละแก่นไทยเขาก็ลองลำให้ไปมาปะกุสู่สาลาตันเต้าลองให้กล่าวภาษาไลว่าคาแด่พะเงาไทยเทวราชสภาวะอันหาพยาธิบ่ได้บ่มีสุขไม่เครื่องขีก็ยังมีแก่เจ้าอันเจริญพระการ1 เจ้า4 ปีตั้งในและนอกตั้งข้างขอกสีมาตั้งปัจจานาลาดบ่มีพยาธิโลกาบ่มีโศกาเดือดร้อนทุกข์บ่คนใจอันใดเจริญอาการ1 โมลิปนมวนมากจังมาลดหากมีลายไปที่ไหนบ่เตรียมเจ้าราชหรือเจ้ากากราดเมืองมาพวกข้าศึกนาเรือแหล่มาผับเป้แก่เจ้าราชาเจ้าก็ไกลกาออกจากบันพระเมืองมาอัญจามหาสัตโตส่วนว่าพระมหาสัจเจ้าจึงบอกข่าวเหตุอันมาแก่พระญาเจตลาจริงโอกาสคาถาว่ากุศลันเจวะเมสัมมาโทสัมมานามายังดังนี้เป็นต้นดุลาเพื่อนเจ้าตั้งหลายเราอยู่ในเมืองสุขมากบ่ทุกข์ยากอันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีพยาธิกังวลกับตั้งปิตาตนที่ลาดตั้งบัญจานาลาด4 ปีโดยมีแต่เราจ้างมงคลตัวพาเสดตัวลำเนิดงางอนตันเจาท่านเจ้าไปแก่พรำกัลลิงกลาเจ้าเมืองเขาอำนาจโกธาจิงขับเราไกกาออกจากปันพรากเมืองมาเราก็จะปากันไปอยู่เขาวงกฏปุนแลเมื่อนั้นเต้าพญาเจตลาตั้งหลายจริงโอกาสกำงามว่าข้าแต่มาลาจะเจ้าบัดนี้เจ้ามาแล้วโดยดีบ่มีอันมาลอนไล่ขอเจ้าอย่าใครนี่ไกลจงอยู่ในเมืองเจตลาดเสวยอำนาจเมืองมุนเป็นเต้าคุณตนใหญ่เกหมู่ไพรเจ้าเราก็จะบรรเทาทุกข์ร้อนบ่สุขคนโศกาจิ้นป่าและอาหารเข้าสาลีมีมากน้ำเพิ่งน้ำมินหากเรือลายจนตั้นอยู่สบายเตเจ้าว่าอันเวสันตโลยามนั้นพญาเวสสันตละเจ้าจึงตันเก่ากำดีว่าดูแลเจ้าตั้งหลายอันสิ่งอันใดมวลมากอันเจ้าตั้งหลายหากนำมาเราก็ปฏิงการับเอาแต่แลกเป็นของเขกปูจาพระองค์ว่าปิตาธิราชได้ครับเรากากาศจากเมืองมาเราก็จะไปอยู่เขาวงกลปัปปันตาปุนแลเราตั้งหลายสี่ควรไปอยู่ที่ใดๆเจ้าตั้งหลายจุงให้โอกาสยามนั้นเต้าพญาเจตลาดก็ให้โอกาสกำเจ้าพระราชาจุงโอกาส
ผู้ข้าจากใจไปขออนุญาตกับพาปิตาที่ลาดสนใจให้รู้สภาวะอันหาโทษบ่ได้เมื่อคนใจไปตันมาขอพระราชาอย่าไปสู่ตั้งอื่นเจ้าเจตลาจมจุนโสมนัสสาเขาจริงจักมาลิงน้อมอยู่เวทล้อมเป็นปริวานแล้วเจ้าก็จะกลับขึ้นไปสู่เมือง4 ปีดังกล่าวเทศดีลีและนาพระมหาสัตโตนว่ามหาสัตเจ้าได้ยินคำเต้าพญามาเก่ากำงามเจ้าก็บ่อาจจะกลับตามใจเขาได้จริงใครจาวาดูราเปื้อนเจ้าเราตั้งหลายมวลหมู่ขี่ยานจะขึ้นไปสู่สำนักพระปิตาเพื่อจะบอกพญาตนใหญ่ให้รู้สภาวะอันหาโทษบทใดเองเราเข้าขอเจ้าตั้งหลายอย่าเพิ่งใจเหตุสันใดเราอันเต้าทนนั้นบ่เป็นใหญ่ในห้องปัปปัจจาความปัจจนียกรรมกระทำให้ข้าได้ปัดพรากที่เตอาเป็นเจ้าเมืองเขายินเครื่องเกียรติใหญ่จักปอกข้าใส่ทันกรรมบ่อันก็จะกำจัดปอเองข้าปัดพรากนานิรัตเทศปองเขาเป็นเหตุเป็นเหตุตนเดียวและนาราชโนยามนั้นเต้าพญาตั้งหลายจึงกล่าวว่าเทวคาเดมาราชเจ้าพิว่าปวันติการนั้นใดมีอยู่ในเมืองเจตนตลาดเจ้าเขาอานาดเหนือเมืองเจ้าก็จักบอกเครื่องสั่งสักสิ่งจากสมฤทธิ์ที่ยิ่งจูพักการมหาสัจเจ้าจึงกล่าวเป็นคาถาวานะเมสันโตมัตติอธิจันจาดังนี้เป็นเก้าดุลาเจ้าเราตั้งหลายเล่าเบาคงควายเป็นใหญ่เป็นเจ้าแก่ไพรปัจจาเป็นเต้าพญาสอนเจ้าราชเจ้า4 ปีข้ามเราพลักเมืองมาพิว่าเราลาอยู่สะเวยลาเจ้า4 ปีทั้งหลายเสนามาตปุโรหิตก่อนจะได้พิเทียงกันกำเดือดนั้นจะมีมากรรมอันนั้นหากบอกเปิงใจเราก็จะเอากันไปสู่ยังที่อยู่โดยวงกฏปุณแลที่นั้นมายาเจตลาได้ยินโอกาสกำจาแห่งพญาเวสสันตละราชาเขาก็กระทำสักการะปูจาพดับพดาโดยทินสาทั้ง8วงเวทโดยภากังและปูอาสนาแก่มหาสัจเจ้าก็ตกแต่งเฝ้าอยู่เป็นปริวารเสียงเจรการขึ้นหนึ่งแล้วตนเกี่ยวก็ออกจากศาลายามนั้นเต้าพญา60,000 ตนก็ไปสู่ทรงนอตันสับคนแก่นไทยเสียงหนตั้งได้10 โยชนะกันนาก็อยู่ในป่าหิมปันที่นั้นจึงกล่าวว่าข้าแด่มหาราชเจ้าคนตั้งหลายฟงฉลาดหากให้โอกาสไว้ว่าโดยพระการสันใดผู้ข้าตั้งหลายก็จะบอกเต้าพญาตนไทยออกไปบวชเป็นฤาษีมีใจดีมันเตียงบอกคนเอียงในกรรมฐานย่อมจำเลินชันตุงคำเจ้าเต้าจุงเอาลูกเต่าและเทวีไปอยู่วังกันตะกิลีมีดอยอันหนึ่งชื่อว่ามาตนาก็มีแลตั้งเจตานุสยิงสุเต่าพญาเจตลาดได้โอกาสบอกเขตดงนาว่าข้าได้พระราชาอลาเจ้าจุงสะพอนา
ส่วนเนื้อแล้วตนเกี่ยวจุงยางย้ายไปโดยตินโดยอันซื้อก็จะพันโดยอันเจอว่าวิปุลาเขียนเต็มไปโดยไม้ทั้งหลายอันยังใหญ่เย็นกวนละเมาเอาใจแล้วก็ได้หันแม่น้ำเกตุวดีอันไหลมาดีแต่ต้องดอยเลิกมากดาดาเต็มไปโดยปูปลาและเต่านำตุงกำลาเพียงงามมีน้ำอันเย็นใสสลาปลาจะเจ้าอาบและดูดกินก็จะมีความยินดีเจียนจ้อยกับโดยลูกน้อยและปิญญาละจาเตียงนั้นนายิ่งโยดจักได้หันไม่นิโคต้นใหญ่มีกิ่งก้านไขว่สาขามีลูกนาสะสว่างมีลมกว้างยินดียังมีโดยลูกหนึ่งชื่อว่านาลิกามีสกุลนาลายต่างๆสีดำดังขาวแดงเขียวขาวแสงลายดอกบินไหลหลอกกิ่งกันมีหลายพันหลายหลากกินนาเลนาลอนอากวิ่งเต้นข้าฟ้อนเล่นกูนหลับเมายังมีสลางามเราชื่อมุจลินมีตินสาวเนื้อช่วยวันออกมีดอกบัวดอกปานและจังกรสีเขียวขาวอ่อนเด่งดังมีสีต่างๆนานายามนั้นพระราชาเจ้าฟ้าจะได้หันยาเป็ดเขียวงามในวันนาลำป่าไม้ประกอบไปโดยไม้ทรงจำพวกคือว่าคงเป็นดอกและเป็นลูกกวนเป็นที่ถูกเนื้อเปิงใจเองพาบัวไข่กับกับตั้งลูกลางกัลลาจากันบัลลาจาคำพ้นโดยอันเพ็ญคุณเม็ดน้ำก็จักไทยข้าวคำยากเตดีลีจักได้หันสลักโบกลนีมีจัตุลันสักแบ่งเสมอดีกันมีหลายอันหลายหลากเต่านามากและปูปลาไว้ไปมาพัมภาพมีตาลาเพียงงามมีน้ำบัวลิสุดเย็นสลาปูนนี้ค่อยอาบและกินเจาแลปันนาสาลาแห่งพามาอาลาเจ้าตั้งหมู่ตั้งอยู่หนอีสานแห่งสระโบกลนีเจ้าจุงวิธีเลี้ยงชีวีแห่งเจ้ากับตั้งลูกเต่าและอาการจะญาด้วยอันสะเวงหาหัวมันและลูกไม้เจ้าอย่าได้พักมาใจคอยจงผ่าลบเปลี่ยนไปใจเพื่อเข้าใกล้เมืองฟ้าและเนลปันเดเตอวังมุตติเต้าพญาเจตลาดกันนุกาดเก่าหุ่นตั้งกอยว่าทลาว่าได้สิมนายุเจนแก่มหาสัจเจ้าเขาก็ลำพึงในใจว่าข้าศึกอย่าได้โอกาสมากันตำได้แก่เจ้าราชสีตนเนื้อเป็นนุนตะไลตายกว่าเขาก็ตั้งพรันป่าจือเจตบุตรอันสั่งสอนดีตั้งไว้รักษาประตูป่าไม้อิมมาปานวัตันจุงพิจารณาการน้อยนอกยังคนเข้าออกไปมาท่านจุงรักษาอยู่เฝ้าอย่าเป็นตุกแก่เจ้าเวสันดอนเตว่าอันแล้วก็ขึ้นมาสู่เรือนตนก็มีวันนั้นแลส่วนพญาเวสันตลากับตังปิยาจาญากันไปลอดเข้ากันทวันตนาแล้วตนแก้วก็โยตินั้นคืนหนึ่งวันพวกเจ้าก็เข้าจะพอนาสู่หนเหนือก็ไปสู่เขาวิปุลันตินั้นก็ไปถึงแม่น้ำเกตุมวดียามเมื่อสุริยาลังสีร้อนกาเจ้าก็ปากันมานั่งทาริมฝั่งน้ำนาตีมีใจยินดีลำยิ่งสวยเข้าน้ำอาหาร
มีรสหวานอันพันผ่าหากเจ้าก็มอบปิ่นคำแก่พรำป่าผู้นั้นแล้วก็อาบองค์เสื้อลงเขตเก่าแล้วก็กินน้ำอิ่มเพียงใจความร้อนกายดับกว่าเจ้าก็เข้าป่าไม้ถึงเขาเนี่ยเขาไม้นี่โคตรใหญ่อันตั้งอยู่จอมด้อยเจ้าก็ยังหายลำบากอันด้วยยากเที่ยวตั้งไกลก็ไปถึงเขานาฬิกาอันใหญ่ก็ไต่ไปถึงตีนเขาที่นั่นก็ไปถึงเขตคันมุจลิตศาลาไปถึงเจงวันออกช่วยเหนือก็เข้าไปสู่เล่าป่าโดยหนตังอันพอลอยตีนผู้เดียวเตียวใดๆก็ล่วงเข้าป่าไม้สู่เล่าป่าก็มีแหลนาตัดสมิงกันเนน้อยกันนายามนั้นพญาอินตาตนวิเศษก็รู้จริงเหตุว่าเวสสันดรได้เดินจรอยากไหลเข้าสู่ป่าไม้อิ่มมาปานพระองค์การตนเป็นใหญ่จริงรีบได้พิจารณาว่ากวนกูอินตาใดยังติอยู่แห่งพระเกณฑ์ไทยเวสสันตละราชาอันอินตาลำเพิงสันนิเลวตนเกี่ยวก็มายังวิสุกรรมตนวิเศษว่าเจ้าจุงเนรมิตเป็ดลงไปสู่คงเขตเมืองโคนไปเนรมิตอาสลมบุตรที่อยู่อันกวนกูสนุกใจในจุมเป่าไตเตต้องคงเกตห้องวงกุฎแดเตอยามนั้นเวียนสุกรรมเทวบุตรใจควังก็รับเอากำอังแห่งอินตาก็ลงมาเนรมิตศาลาตั้งกูเป็นที่อยู่เมื่อวันนั้นและเมื่อวันและเมื่อคืนนี้ละมิตจงกรมสองลังแล้วก็สำแดงรอก็ดอกไม้อันเพ็ญไม้ดอกบัวงามกับดงลำป่ากุยในที่ห้วยจงกรมแล้วก็แต่งปริคันสะลมนักบวชลวดครบแล้วจุปังการเขียนหนังสือสารไว้ว่าผู้ใดใครบวชทะลงพระนวดเป็นละสีจุงรับตอริขันฝูงนี้แล้วบวชสั่งพระนวดสะเวงบุญเดชเตวิสุกรรมเทวบุตรตนองค์อาจก็คำพีวิสาทพุงลายลิไข่นิไก่เนื้อและนกตั้งลายสลางสลืดอันนี้เสียงสะพืดเปิงกลัวก็ให้เอาตัวนี้หลีกจงฟีกนี้ไกลแล้วก็กลับขึ้นไปสู่ยังที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลถ้าว่าสัจเจ้าก็ต้องเต่าตามตั้งเตียวปออยู่พูดเดียวไต่ใดก็ไว้น้องไทยและลาเจ้าพุทธาเข้าไปสู่ปันนานศาลานั้นแล้วตนเกี่ยวก็ลำเปิงใจว่าที่นี้เป็นที่อาสลอยแห่งนักบวชมาสั่งพระนวดภาวนาเจ้าก็ไขประตูศาลาเข้าสู่ในเกี่ยวกูไปในก็เล็งหันลายสื่ออันวิสุทธิกรรมเขียนไว้ตาวถอยลวดยินดีว่ากูนี้มาอยู่ป่าอินตาเจ้าฟ้าหากรู้ตันดาวจะหันกูจังทุกยากลำบากตั้งภาวนาจุงวิสุกรรมลงมาแต่งยังห้องแห่งปัญหาศาลาเพิ่งมีจะแลว่าอ่านแล้วเจ้าก็วังสลีกันใจและธนูเกี่ยวแล้วก็แก่ผ้าขาวไว้นุ่งผ้าเปลือกไม้ปาดหนังเสือขอขอดจะดาไว้เนื้อเกศเกลานุ่งเป็ดเป็นเจ้าตาปัสสามีมือเทไม่เต้าเจ้าก็ออกมาจากศาลาเตียวไปมาในจงกรมแล้วก็ออกมาสู่ลูกเกี้ยว
เลลาจะมัดทีลำงับอินทรีย์บ่เศร้าเป็นดังพระปัญเจกพุทธเจ้าตนบุญนั้นแลมัทีปิโกส่วนวาลาจะมัทีถลงตนดีสุภาพมีกงขาบเต็บทินแห่งพระภูมินเป็นเจ้าแล้วก็เข้าสู่ปัญญาศาลาเอาเป็ดเตเป็นตาภาษาสินีจืนจ้อยแล้วก็แห่กุมารน้อยทั้งสององค์ถลงเป็นนักบวชสร้างพระหนวดปิ่นจีคัตติยราศีพ่อแม่ลูกเต่าปะกันอยู่ในห้องเขาวงกุฎกิรีก็มีวันนั้นเล่นนานทาในกาลายามนอนมังมาที่อ่อนโอวันอ่อนก็ขอบปนกับพระมาสัจเจ้าจมเจียงเอาลาจาวเทวคาเดพลาจะเจ้าอย่าว่าคาจะเข้าสู่ดงนาเพื่อสะเวงหาหัวมันและลูกไม้ขอพังเอาไทยจุงรักษายังสองลูกลาตั้งคู่เจ้าอยู่อาสะลมบทข้าเจ้าเข้าป่าไปสดลาสะเวงหายังพลาลูกไม้กันว่าได้แล้วก็จะรีบมาเลี้ยงพลาจาเป็นเจ้ากับลูกเต่าทั้งสองเดชเตอพระมหาสัจเจ้าก็ขอปนกับนางนอนเนามาทีว่าดูลามาที่เจ้าปีลาทั้งสองนี้ได้ชื่อว่านักบวชเตดีลีอันว่าอิทธิเมยิงตั้งหลายเดียนย่อมเป็นอนตรายแก่พรหมจริยกรรมกระทำจิตใจให้ฟุ้งแตกแรกแต่นี้ไปเมื่อนานางอย่าได้เข้ามาสู่สำนักกุปีในกาลที่บอกวันมานางลาจะมาทีนับเอากรรมหาสัจเจ้าว่านังบอกเข้ามาในกาลบอกเบิ่งกวนก็มีเล่นนาเม่นว่าสัตตั้งหลายม้วนอูทวนนาอยู่หิมพานมีพระมันลายหลากเนื้อเบื่อหากเกียนเขาบอกมาเบียนให้ตุกร้อนให้ลำบากคนกุลามีเมตตาไม่ทีจุจอดตุกเบืองหลอดตุกไปก็มีแลมัดทีปิกส่วนวันนางมัดทีตื่นแล้วนางแก้วก็นำเอาอย่างน้ำกินและน้ำช่วยนาและไม่สีฟันไปปั่นแก่มาสัจเจ้าแล้วก็กาดเพียวสลมสาลาแล้วมุตตาตั้งสองอยู่ไกลกับเต่าไทยบุญลือนางก็เทกันเจ้าและเสียมจอดบ้องอันกุดต้องอวมันกับตั้งคออันจะเกี่ยวลูกไม่รีบไปสอสายสเวงหายังพลาลูกไม้กันนางใดแล้วก็ขึ้นมาเข้าสู่ศาลาเมื่อยำตะวันตกต่ำลูกไม้ซ้ำเต็มทงเจ้าก็อาบองค์สะลงเกตเก่าแห่งลูกหลักเจ้าพุทธายามนั้นกษัตริย์ลาตั้งสี่นั่งอยู่ที่ไกลประตูศาลาก็ปากันสะเวยหัวมันและลูกไม้นั่นตนเมตใดนำมานั่นแลเมื่อนั้นกษัตริย์ลาพ่อแม่ลูกได้สะเวยรัวมันและลูกไม่แล้วนางเกี่ยวมัดทีก็เปล่าลูกหลังสองสลีไปสู่ที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นยัตตาโลกัตติยากษัตริย์ลาตั้งสี่ปากันอยู่ในห้องตีเขาวงกุฎคีรีมีนานพระมานว่าใดเดือนหนึ่งก็มีโดยพระการดังกล่าวมานี้แลวนาปเวกันดังนิทิตังขิญานสังวันนาหงเหตุวนาปเวกันดัง
อันประดับปัดดาไปโดยกถาวาได้57การทาก็บังกรมสมเด็จเสด็จ สาธุสาธุสาธุพระธรรมเทศนากันวันประเวทพระเวสสันดรตาลนี่กูยังได้เสด็จเข้าสู่เขาวงกฏป่าพระนางมดีเจ้าจารีนางกันหาชินากันนี้ท่านมหาควรมักจะห้องท่านมหารังสรรค์หรือท่านพระครูปริยัติรังสรรค์ประเรียนธรรม4 ประโยคมหาบัณฑิตปิญญาโทว่าที่อาจารย์ด็อกเตอร์หรือว่าได้เป็นน้ำโหเตือเปิ้นเต้ทำอู้กำนานเจสีว่านั้นเนี่ยระบำบันหงลงลีเปิ้นจะเต้ทำเป็นระบำน้ำไหลม้วนนี่เป็นระบำบันหงลงลีบ่โวยบ่จ้าเปิ้นไปเนิบม้วนนี่เป็นดีละเมาเอาใจกันเทศนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณยศวรรณแซ่โง่บ้านแม่กุ้งบกตำบลสันกลางอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่เพิ่นเกิดปีเมากระต่ายต้องตันจังรับเมื่อวันจุธาตุเจแห้งเมืองน่านพร้อมกับคุณแม่สุนทรีธนุโวหารบ้านดอนโลงตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนทั้ง2คนนี่เพิ่นมากับพี่นานมาก็แม่มาเนาะถ้ามาก็เจิญปน้อยเอาปน้อยสถาวัดสันปัญญาปน้อยเกณฑ์ท่านมหาเฮแล้วก็อยู่ท่านก่อนเอาสั่งเฮือนเอาเจิญปน้อยโยมอุปถัมภ์สถาสันปัญญาหน่อมตำบลในเมืองอำเภอเมืองลำพูนเกณฑ์เนอสาตำบลว่าเนาะเอาไปอยู่ปะเซาบ้างอะปะเซากับตำบลอุโมงค์วันนี้สาธุสาธุสาธุเอาปอนเนออิชิตังปฏิตังอันว่ากรรมคัมภาธนาแห่งบุรสธาหากมีโดยประการชันใดดังอันก็ดีสมิทชันตุจงให้ปันอุดมสมฤทธิจุเยี่ยงจุปการสัพพีติโยวิวัจจันตุสปะโลโกอินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุอิตังตานากัมมังเนปานาปัจจโยโหนตุโนนจังอิตังศีลากัมมังเนปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิตังภามังนิปปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังวัฏานิปานังสุขังวัฏนิปานังสารังวัฏานิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังวันตามิพันเตสัพพังอปาราทังคามาทะเมมัญญากาตังปุญญังสามินาอนุโมติตะปังสามินาปุญญังไมหังตาตะปังสาธุสาธุอนุโมตามิสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุในนามของท่านพระมหาประสิทธิธรรมาภินันโทปรริยนธรรม8 ประโยคอันเป็นปรริยนธรรมเอกท่านเจ้าวาดประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกเทศบาลตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนพ
พร้อมกับพ่อกำนันอุดมคำปัญโยพ่อกำนันตำบลมะกอกหมู่7บ้านป่ามุนปหลวงบ้านบ่อหินดินดอยพระบาทเฮาและสถาอุปธรรมบำรุงญาติธรรมไหว้สาขอบคุณท่านอาจารย์พระครูปริยัติรังสรรค์เป็นอย่างสูงเดินทางกลับบ้านโฮงหลวงด้วยความสวัสดีปลอดภัยต่อไปก่อนจะเต้ทำจุยกยังมาบ่ถึงเตื้อต้นลานนานหลวงมาแล้วก็ถ้ามาก็มาหาพ่อครูกับเนอเกาลานนานหลวงนะเจิญพินาน74ได้อ่านข้าว12ราศีณบัดนี้เจ้ากับก็ก่อนที่รอท่านพระวินัยทรพระครูวินัยทรนะครับรอสักครู่เนอะนะครับเฮากะกี้นะครับเอาไว้สาเนอท่านเจ้าท่านอาจารย์เปิ้นจบด็อกเตอร์ได้2 ปีควรกันว่าที่เอาท่านพระครูปริยัติรังสรรค์ด็อกเตอร์คือพระมหาประสิทธิ์ประพิมพ์บนลงไปเนาะพิธีมหาประสิทธิ์เนอควรกำลังประสิทธิ์เอาขออาจารย์ด็อกเตอร์เดินทางและว่าที่เจ้าคณะอำเภอบ้านโฮงในอนาคตการต่อไปเนอะสาธุมาฟังข้าว12ราศีพวกครูว่ามาแจมเป็นเตี้ยที่เขาเอาเต็มเลยพวกครูเนาะนะครับ12ราศีเรื่องมีแต่เก่าคนแก่คนเฒ่าเปิ้นเล่าไข่จาปีเกิดเฮานั้นสำคัญนักหนาจุธาตุใดจากไกลกะว่าไกลเจิญท่านติดตามของดีแต่ใส่ปีใจเปิ้งหนูปูจาสาตุปัจจุธาตุเจ้านั้นหนาสรีตีคาเดิมมาก่อนกี้ขนาดนามาบอกว่าจะสรีธาตุเจ้าจอมทองสถานที่นี้บ่มีหม่นมองอำเภอจอมทองเจียงใหม่แก้วกว้างปีเป้าเปิ้งงัวบุญตัวได้สร้างจุธาตุลำปางใหญ่นักอำเภอเกาะคาไข่จาจีจักนครเขตห้องเขลางปีญีหนาวเนิงเปิ้งเสือเลิกลากห่างขนองห้องครางเสียงดังลั่นก้องจุธาตุจ่อแหเมืองแป้แห่งห้องเปิ้นนี่อย่างก็เมืองแป้เนี่ยเมืองแป้แห่งห้องฟู่ตามทำนองบอกไว้ปีเมานั้นเฮ้ยเฉลยก้อนไกตำนานต้านได้ยืนยันเปิ้งสัตว์อยู่แปะนี่ไงอยู่แพะนี่เนาะอยู่แพะกระต่ายต้องตันชอบรับเมื่อวันจุธาตุแจ้แห้งที่ไหนก็เมืองน่านโหนไกลจะไขบอกแจ้งลักฐานแสดงไว้ชัดอีเนาะปีสีถัดมานาคาอยู่วัดเปิ้งนาคปากตัวลายจุธาตุที่วัดจีชัดขยายพระสิงห์เนนายเวียงพิงมิ่งแก้วแม่นก็ปีไส้เปิ้งงูดูงามผ่องแผ้วจุโพที่แก้วสไลคำที่ไหนน่ะที่ตัดสรูปัญญาแหนนำพุทธคญาตำอินเดียปุ่นเจ้าไก่ด้วยนะเอาปีงูมาไก่เถอะว่าปีสงาเนอเลิศเลอบัดเศร้าเปิ้งมาตัวเราคึกคักว่ะจุธาตุหงสาตะกงใหญ่นักเมืองม่านด่านดาวเจ้ามอนโดนยิงกันแบบเบื่อตัวเนี้ยเจ้ามอนเจ้าเมงนี่แหละปีเม็ดเปิ้งแปะจีแนะตามตอนจุธาตุดอยดอนสุเทพองค์เจ้าสุงเด่นภูพิงฝั่งปิงจอมเงาเมืองเจียงใหม่เฮาสว่างนี่เนาะปีสันทัดมาบอกกาเขินค้างเปิ้งวอกแก่นก้าตาคมว่องไวควายคว้าสู้ซ่าทาทมจุธาตุพนมอีสานแคว้นกว้างเพื่อนว่านครพนมคนจมอวดแอ้งนับถือลือชาเอาอดเพื่อนว่าปีเล้าละกาโตยมาบ่ลดตัวเปิ้งไก่แก้วเรืองไรจุธาตุใหญ่ยศ
วิสุทธมดใสหะลิปูนใจหลับปูนแก้วเจ้าโอ้บ้านให้ปีไก่เปิ่งที่นี่เนาะโอ้บ้านแม่แดงเนี่ยกันเนาะปีเซตเปิ่งมาบอกจ่าน้องเน่าปีนี้เบาๆกำแล้วพูดว่าตำนานบอกมาเนราห้างแคล้วจุธาตุเกตแก้วดวงดีอยู่บนจันทร์ฟ้าสง่าราศีจุรามณีสิมพลีเขตขั้นโอ้ไก่แต่ว่าได้อยู่บนจันทร์ฟ้าเด้อปีไก่ปีกุลมีบุญแม่นมั่นเปิ้งจางชัดทันใหญ่ยศจุธาตุดอยตุงเด่นสูงงามงดแม่สายเขตห้องเจียงไายสุดเขตเหนือสุดเขตตึกห้องเลิกน้ำสายแม่นว่าโอ้เขตประเทศไทยไปสุดเสี่ยงหัน12ราศีเรื่องมีบ่สั้นก็จบครบครันเต้าอี้เต้านี้เล่าสู่กันฟังและนายเฮยสะบันงายมลามปลายบะก้องแก้งว่าเหรอว่าต่อเหรอโอ้โอ้สะบันงายมลามปลายไอ้เหรอบอกก้องแก้งบาปอยู่ที่ต้นบอกแขวงยามแรงก็เอาเข้าไฟพื้อย่าเรียบร้อยเดี๋ยวจะถ่ายฮื้อนะพ่อเนอเดี๋ยวเขียนฮื้อเนออันนี้ก็เป็นข้าว12ราศีครบหมดเลยพี่น้องเนอกับวันนี้มาแล้วยังถ้าตุเจ้าวัดอย่างเหรอวัดสันทรายเนาะที่เพื่อจะเจาะเตะทำจูจกหรือว่าตู้จกเนี่ยเนาะกันท่วนแห่ถ้ามาถึงแล้วก็ขอกราบอาราธนาขึ้นมาตังประลัมพิธีเพเดอร์นะครับขับมณฑลพิธีที่เขาจัดเตะทำหลวงนี่นะเนาะตีบนเพเดอร์ก็มาหาพระครูอ้วนก่อนเนอท่านสมุพระครูอย่างก็วินัยทรอย่างก็ท่านเนตรเนาะท่านเนตรฉายาปุ่นบ่ได้บอกมานะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสันทรายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เนาะวันนี้จะได้มาเตะกันที่5กันชูชกจำนวน75คาถาสำหรับคนที่เกิดปี79คาถานี่เขาเขียนเนี่ยใครเขียนเนี่ยนี่ชูชกนี่นะเดี๋ยวผมพอของผมก่อนเดี๋ยวผมพอของผมก่อนเนาะ79แน่นอนเนาะนั่นไม่ละ79อันนี้เพื่อเขียน75ขอสุมาอภัยเป็น79คาถาสำหรับคนเกิดปีอย่างก็ปีมะโรงงูใหญ่เนาะปีนาคปีนาคอันนี้พระสิงห์เนาะไปจุธาตุพระสิงห์หลวงเขานี่นะโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วก็พูดว่านะนับปีเมืองมันจังหลั่นพระครูใจเป้ายีเมาสีไส้สงาเม็ดสันเล้าเสร็จไกนับไปนับมาพวกนานเจสีแก่แล้วพวกครูอ้วนไป20 ปีละเนี่ยอย่างใดน่ะได้กะคนเกิดปีสีใจดีเป่งแจ้งเปิ่งนาคตัวแดงอยู่วัดจุธาตุพระสิงห์เมืองปิงเข่งคัดมักห่มกินห่มตาลพวกครูอ้วนเกิดวันติดนานเจสีเป็นน้องก็เกิดวันติดเหมือนกันเนอะนั่นเป็นมิตรกันตะฮอดตายคนอื่นไม่ได้นะครับตัวพี่น้องรอสักกรรมเนอนะครับท่านพระครูวินัยทรท่านเนตรตะกี้นี่กำลังลุกห่างดงมาใกล้ถึงแล้วนี่ครับเดี๋ยวรอสักกรรมเนอเป็นข้าวห้ามอย่างเหรอนะครับเดี๋ยวก็จะมาถึงแล้วนะเพิ่นเตะม้วนเนาะเตะทำอย่างก็ได้หมดเนอะข้าวกำห้าวกำซอกำมาอย่างนี้ได้หมดนะครับสำหรับท่านพระครูวินัยทรท่านเนตรนี่นะครับกับรอสักกรรมเนอะพี่น้องเนอะนะครับนะครับปีมะโรงท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์วันเสาร์เป็นเจ้าภาพด้วยไหมครับปีนเจ้าภาพกันนี้ด้วยนะครับสำคัญชูโชคนี่นะกันตู้โชคนี่นะท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทเนอะและผู้ที่เกิดปีนาคนะครับปีมะโรงปีงูใหญ่กุ๊กท่านเนอะนะครับตั้งจิตตั้งใจอยู่ทางบ้านอย่าไปลืมเนอะนะครับถ้ามาบัดได้นะครับมาที่วัดจังกรรมบัดได้
กับคนเกิดปีมะโรงที่มาบ่ได้นะปู่จาทำอยู่ตั้งบ้านผ่านบัญชีธนาคารกองทุนนะครับเข้าล้นบาทวัดจังกำธนาคารกรุงไทยเลขบัญชี531005990ฟังอีกครั้งนะครับ531005990 ตามกำลังเจตนาศรัทธา5 บาท20 บาทนะครับแล้วก็100 บาทพันบาท10,000 บาทแสนบาทล้านบาทตามกำลังศรัทธาเนอะวันนี้เป็นวันโจกวันใจวันใหญ่วันหลวงเนื่องจากว่าหวยออก3 เตื้อนะครับปีเดือนธันวาคมนี่นะบอกออก3 เตื้อนะครับก็เป็นเดือนพิเศษแล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับเป็นการส่งท้ายปีเก่าทุกครั้งแห่งวันเดียววันพรุ่งนี้ก็เขาจะส่งท้ายปีเก่าปีนี้เป็นปีอย่างก็ปีงัวเนาะฉลูงัวทองก็จะพยองออกไปปีเสือหมอกว่าเสืออย่างว่าปีเนี้ยนะครับเสือลายพาดกร8 ศอกเนอะจะมากำมาจูหมู่เฮานะครับในปีหน้านี่นะขอให้โชคดีมีใจไผ่ที่เกิดปีเสือเนาะปูจากันนักเนอะนะครับปีอื่นๆก็เหมือนเดียวกันนะครับทำบุญสูญตานไปเตอะมาตึงบ่หายศูนย์เนาะเหมือนกับพ่อครูอ้วนคนบุญเนี่ยไปไหนก็แปะกับพ่อครูอ้วนนะครับก็อนุโมทนาสาธุบาเจ็บบาไข้บาป่วยมาเป็นอย่างสักเตื้อนะครับอันนี้ก็คือว่าคนบุญเนอะสาธุอนุโมทนากับอีแม่เนอะกำลังมาหอมนี่สาธุพ่อครูอ้วนกับพ่อนาน74ก็หอมไปละทำบุญไปละแห่เกาไปละโอ้ขอเจอเนอะพี่น้องศรัทธาที่อยู่ทางบ้านนะมาบัดได้ก็ยกมือ10 นิ้วยกมือไหว้ไปมือสาจำบัญชีธนาคารของนะครับวัดจังกำนะครับตำบลมะกอกอำเภอป่าซางเนอะธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี5310059903531005990 โอนมาได้เลยเนอะนะครับ10 บาท20 บาทตามกำลังเจตนาศรัทธาเอาในช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วเนอะนะครับขอให้ทุกโศกโรคภัยโควิดภัย19อย่าได้เข้ามาหาพี่น้องเนอะโอกาสนี้ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทจะได้อู้จากับพี่น้องคณะศรัทธาที่อยู่วัดจังกำและฟังอยู่ทางบ้านเป็นลำดับต่อไปกราบไหว้สาราธนาครับก็ขอโอกาสเจริญพรครับบรรดาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านญาติโยมที่ฟังอยู่ทางวัดตลอดจนครูบาอาจารย์ก็ทุกลูกทุกตนได้มีโอกาสฟังการแสดงพระธรรมเทศนาตั้งฐานวิทยุคลื่น104เพื่อพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมก็เจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ได้เสียสละจตุปัจจัยตั้งแต่กันที่1กันที่2กันที่3กันที่4ก็รอกันที่5ซึ่งเป็นกันชูชกหรือทุจกญาติโยมท่านใดที่ได้สละจตุปัจจัยมาร่วมด้วยช่วยกันก็อนุโมทนาตามนี้บางท่านก็ประกาศไปแล้วซึ่งก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปเป็นระยะงานแสดงพระธรรมเทศนาหรือตั้งธรรมมหาจาตุจะคือสำเร็จจะคือสำฤทธิ์จะคือบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายได้ต้องมีสถานที่ต้องมีผู้เทศต้องมีเจ้าภาพการเทศและก็ต้องมีสิ่งที่สามารถที่คนอนุชนคนรุ่นหลังนำไปเป็นตัวอย่างในการที่จะสืบต่อสืบยาวสาวกว้างกันไปตามลำดับฉะนั้นญาติโยมที่ฟังรายการขึ้น104ขึ้น96กิจกรรมของวัดจังคำก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้สร้างแล้วเกิดขึ้นอนุชนคนรุ่นหลังแม้กระทั่งการจัดทำเทศนาธรรมมหาจาตุปีนี้เป็นปีที่14ถ้าปีแล้วบ่มีโควิดมาระบาดก็คงจะเป็นปีนี้เป็นปีที่15
เกี่ยวกับการใช้เสียงประชาสัมพันธ์นี่ก็เช่นเดียวกันก็พอข่าวโคตว่ามีญาติโยมบางท่านมาฮือกระซิบว่าการใช้เสียงประชาสัมพันธ์นี้ทางวัดจังกำช่วงตี 5 ถึง 6 โมงเก่งนี่บ่ได้จัดนะบ่ได้มีการจัดกิจกรรมอย่างทั้งนั้นทางนี้ท่านนั้นท่านจะว่าอย่างออกไปทางเฟซทางไลน์ก็ขอเจริญพรเตือนว่าอย่าไปทำไปเรื่อยเพราะว่าบางอย่างถ้ามันบดีถ้าเอาพระเอาผายออกไปทางนอกมันจะเป็นเวรเป็นกรรมกับตัวของท่านเองท่านอู้กับไฟท่านก็จะถูกไฟไหม้ท่านอู้กับน้ำท่านก็จะตกน้ำตกไหลท่านอู้กับลมก็จะปัดนะถ้าทุ่นกับดินก็จะทับจะถมดังนั้นการจัดกิจกรรมเนี่ยไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้คนผู้ใดไผ่ผู้หนึ่งถ้าว่าทำแล้วมีประโยชน์ก็ขอให้สืบต่อกันไปเหมือนเปิ้นอู้กันเขาไปซื้อของตลาดร้านค้านะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้อาตมาภาพมีวิจารณญาณในการเป็นผู้นำระดับศาสนากิจกรรมทุกอย่างทำมาแล้วเป็นปีที่10เป็นปีที่14ต้องคิดว่าคนทำงานเป็น10ปีเนี่ยเหมือนท่านทั้งหลายแต่งงานอยู่ในครอบครัวก็ไม่ใช่ว่าวัน2 วันจะแล้วกว่าจะแปลงลูกออกมาแต่ละคนเนี่ยเหือเป็นปิ๊บก็คงจะเข้าใจตามนี้นะเพราะฉะนั้นจะทุกข์จะเตือนจะว่าอย่างออกไปวิทยุสื่อสารเปิดห้องว่ายุคขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสารจะไปนับว่ามันจะเป็นพิษเป็นภัยแม้นมันบ่ผิดกฎหมายมันบ่ผิดกฎระเบียบแต่ว่ามันผิดความปกติเฮามีศีลเป็นเครื่องร้อยรัดขจัดตัวเก่าถ้าเฮามีศีลเฮามีทานเฮามีภาวนาบางทีบางครั้งญาติโยมนี่อยู่ในกลุ่มแห่งความเป็นผู้ใช้โลกโซเชียลไปหันไปเสพข่าวที่มันไม่จริงนะมันก็จะมันเป็นพิษกฎหมายแต่ว่ามันพิษความเป็นผู้รู้นะเฮามีคุณวุฒิคือการศึกษากันเป็นส่วนใหญ่เอาความรู้บางท่านเป็นถึงระดับด็อกเตอร์มหาบัณฑิตกันทั่วไปคือผู้รู้นะแถมอย่างหนึ่งก็เป็นพุทธศาสนิกชนโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำวัดวาอารามถ้ามีการจัดกิจกรรมมันก็ไปเหี่ยวชัดเพราะฉะนั้นมันเป็นที่จะต้องสืบยาวกันไปตามลำดับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราทำมันก็มีเกิดประโยชน์การที่ญาติโยมได้ยินได้ฟังรายการธรรมะอาตมาภาพดีใจภูมิใจแล้วก็เต็มใจว่าพี่น้องต่างบ้านต่างจองก็ดีพี่น้องต่างบ้านเราก็ดีเพื่อนเข้าใจเพื่อนห้องว่าฟังหูเรื่องฟังได้เรื่องฟังปฏิบัติไปตามเรื่องอันนี้เป็นกิจกรรมที่พระพุทธศาสนาการจัดตั้งทำมหาชาตินี่ก็เพื่อเป็นการโชว์วัดโบราณเพิ่นว่าลูกศิษย์โชว์วัดลูกสัตว์โชว์เจ้าของลูกน้องโชว์เจ้านายลูกแม่ยิงพ่อใจโชว์พ่อโชว์แม่เพราะฉะนั้นอาตมาภาพนี้ได้ยินอย่างมาบอกไม่ค่อยจะเรียบร้อยก็พยายามจะปรับจะปรุงจะปรับจะปรุงจะแก้จะไขให้มันดีฉะนั้นเจ้าภาพเจ้าสถาทุกกันอาตมาภาพก็อนุโมทนาดีใจที่ท่านทั้งหลายช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนอย่างเตียนนพคาที่จุดไปตะวันก่อนตะคืนนี้เนาะต้องการ227เล่มเนาะเพิ่นก็มากันเป็น300พุ่นน่ะจะถูกปัจจัยที่ท่านหามาเนี่ยมันเป็นของที่เป็นของบริสุทธิ์นะมันลอยมาโดยหน้าภาอากาศโดยอากาศบางท่านก็มาตั้งอกตั้งใจบางท่านก็อายุเป็น90พุ่นน่ะ97ก็มี95ก็มี93ก็มีนะ91ก็มี89ก็มีเพิ่นมากันส่งลูกหลานส่งมากันนะ4 ขา3 ขาพวกไม่เท่าก็มาเขาก็หันแล้วก็ดีใจเพราะฉะนั้นสตังอยู่ในกระเป๋าเพิ่นมีการจกมีการควักออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดากว่าจะมาได้บางคนเพิ่นมีเพิ่นเอาว่าเงินเดือนผู้สูงวัย600เพิ่นเอามาทำอยากเข้า19 บาทจบใส่หัวจบใส่เกล้าหยาดน้ำแหมซ้ำนะเพราะฉะนั้นเงินเหล่านี้เป็นเงินเพิ่นห้องว่าเงินน้ำหยาดนะอย่าง2-3 ปีก่อนวัดจังก้ามีงัวมีควายอาตมาภาพนี้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันแต่ว่าบ่เคยกินหญ้านะกินข้าวกับน้ำที่ญาติโยมถวายนะคนที่บ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายดันไปกินหญ้าแทนเนี่ยก็มีนะอันนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับรับพระเจ้าประสงค์ที่ทำงานเอาปฏิปทาสีราจารวัตรครูบาเจ้าสลีวิจัยเป็นบรรทัดฐานเขาสบายใจญาติโยมครูอ้วนเพิ่นก็เคยบอกว่าง่าวจังเตอะว่าเสอะจังเขานะ
ศีลธรรมกรรมฐานของเฮาบ่ไหววันเซิ่งบ่เซิ่งบ่เนิ่งนะเพราะฉะนั้นอย่างเพลงตลกประพันธ์แก้วเก๋ว่าถ้ามันด่านั่งด่าเขาสุขิงก็ยืนเนี่ยก็ได้ถ้าคิงยืนด่ามันก็เลยอันยืนไหวมันก็ผ่านกันไปเพราะฉะนั้นวันนี้รายการจัดธรรมเทศนามหาชาติ13กันก็มาถึงกันที่5กำลังจะมาถึงกันที่5คือการชูชกหรือทูตจกญาติโยมสาธุชนที่อยู่ทางบ้านตั้งอกตั้งใจฟังกันเนอะพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อลุงแม่ป้าคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณย่าที่ลุกบ่ได้เดินบ่ได้ก็คือลูกคือหลานฟังเปิดฟังได้เปิดเข้าไปฟังใน YouTube ก็ได้เนาะ YouTube Channel ของพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทได้การเสียงธรรมกล่อมใจนะได้ทำเสียงธรรมกล่อมใจการตั้งธรรมมหาชาตินี่ก็แล้วงานสักวัน2 วันก็จะคือช่างเปิ้นห้องว่าตัดต่อแล้วก็จะเอาเข้าไปใน YouTube ญาติโยมก็ฟังย้อนหลังไปได้ดังนั้นวันนี้ก็ในนามของเจ้าอาวาสวัดยังกำในนามของพระเจ้าประสงค์ที่จัดรายการขึ้นวิทยุนะก็ขอประกาศอนุโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนอะครอบครัวคุณโยมปกป้องจอมใจเนาะบ้านสันทรายอำเภอดอยสะเก็ดอันนี้ร่วมทำบุญทานไปหาพ่อดำรงหลักมั่น 2,500 บาทนอกนั้นก็จะเป็นรายการเตียนเนาะโยมพ่อจำรัดมณีหารแม่สมศรีมณีหารกันนิกามณีหารเกวรีมณีหารประกรณ์ยืนธรรมนะอันนี้เพิ่นทำบุญถวายเตียนแม่จันดีลิ้นฤาษีสาธิตลิ้นฤาษี4,000 ลิ้นฤาษีสุดารัตน์ปารมีอันนี้ทำบุญปูชาเตียนทัดนั้นมาก็โยมพิมพันธ์ชัยยองชัยวิวัฒน์ชัยวาลีนางสาวสาวณีทองเติมนะสุทธิลักษณ์เด็กหญิงสุทธิลักษณ์ทองเติมนายวิริศมุลาลินนางธีราพรมุลาลินเด็กหญิงชัดเด็กชายชัดมงคลวงคำซึ่งแต่ละท่านนี้ได้ประกาศทางวิทยุขึ้น96ก็ประกาศไว้เป็นช่วง104ก็ประกาศไว้เป็นช่วงโยมยุพินขันคำกัญญาขันคำพันคำนางสาวกมลวันจันน้อยเนาะอันนี้เป็นปูชาเตียนโยมเราคำชัยสมพานนะเหลี่ยมแก้วชัยพานอาภัสดาชัยสมพานอีรดลชัยสมพานอันนี้เป็นปูชาเตียนก็ประกาศให้ญาติโยมได้ทราบบางคนเพิ่นฟังอยู่แล้วก็คนที่เพิ่นฮับมาก็จะได้สบายใจว่าทุกอย่างถึงแล้วนะจัดการจำหน่ายจ่ายแจกไปเรียบร้อยตามที่ท่านทั้งหลายมีความปรารถนาเด็กหญิงสุพิชยาชัยสมพานแม่บัวรวยทองแก้วดอนแก้วนะร่วมทำบุญนายพรศักดิ์ราชอ่อนนะอันนี้อยู่เมืองจี้ร่วมทำบุญกันมาคุณโยมไพจิตน้อยสปุงนิรันน้อยสปุงปวีนาน้อยสปุงวิราวันกุลนาคำสอนแท้ก้อยปาตาวีภูลเพิ่มนายสรสิทธิ์นะนี่ก็โยมวิไลวันสิทธิมาวรนุชใจเปี่ยมสุภาพรใจเปี่ยมธนสิทธิ์วิญญาณนี่เป็นปูชาเตียนมาอนุโมทนาไปตามนี้โยม4,000 มูลศรีบ้านพระบาทนายนิธิมูลศรีสาริสานางสาริสาเศติระอันนี้ปูชากันเทศ100เข้าทิพน้ำทิพ100อนุโมทนาโดยเนาะนายเพนประภาสเพนประภาพาดปันแสงสายทองธัญแม่สายทองธัญแก้วอันนี้เพิ่นร่วมทำบุญมาอนุโมทนาตามนี้เนอะทัดนั้นมาแม่มาลาจิตหารปูชากันเทศพระเจ้าเกี่ยวกับธรรมเทศนาบ้านป่าป่วยวันนั้นเพิ่นร่วมทำบุญมาอุทิศหาพ่อพุทธแม่ดิบเนาะพ่อสีวันจิตหารพ่อนายศักดาจิตหารอันนี้ปูชาเทียนครบรอบอายุ81 ปีเพิ่นร่วมทำบุญมา 1,000 บาทแบ่งเป็น 2-3 อย่างขออนุโมทนาเนอะแม่ศรีลาศรีวงมาศอันนี้ก็ร่วมทำบุญมาแม่สุดามูลศรีธรรมาภาพก็จะทยอยประกาศไปเรื่อยๆที่ญาติโยมร่วมทำบุญกันมาคนละเล็กคนละน้อยเนาะตลอดจนที่ท่านทั้งหลายอาจจะได้ยินทางวิทยุเนาะก็อนุโมทนาไปตามนี้เพราะรายชื่อมันมีเยอะบางทีบางครั้งนี่เขาญาติโยมบ่ได้ฟัง
แต่ถือว่าเป็นว่าการวานอินวานพรมเนาะพ่อครูอ้วนก็ดีพ่อนานเชษฐีก็อีตังตานะกับมังทุกครั้งเฮาบ่ได้เป็นหนี้ต่อกันท่านทำบุญมาก็ท่านได้บุญได้กุศลได้ความสบายใจทั้งนี้ทั้งนั้นทุกบาททุกสตางค์การทำงานการงานบุญในทางพระพุทธศาสนานี่มันมีรายรับมันมีรายจ่ายแล้วก็มันมีรายเหลือสถานที่กว่าจะมาเป็นรูปร่างเฮาหันเอามาโซเชียลถ่ายรูปวิจิตรพิสดารตระการตามันเป็นมาจะใดแต่ละอย่างมันอยู่หลายอย่างทุเจ้าอาวาสก็ดีพ่อหลวงบ้านก็ดีกำนันก็ดีท่านผู้เป็นผู้อำนวยการอธิการบดีเนี่ยเปรียบเสมือนนายมาลาการนะที่รังสรรค์เอาดอกไม้หลายก่อหลายเหล่าหลายชนิดหลากพันหลายสไตล์เอามาประดิษฐ์ประดอยเรียงร้อยเปรียบเสมือนเส้นได้ที่เรียงร้อยคือเป็นกิจลักษณะเจ้าอาวาสก็เหมือนกันทำงานเพื่อวัดบางทีบางครั้งก็ต้องจำเป็นใจเวลาในการดำเนินกิจการวัดจังกรรมนี่เป็นวัดหนึ่งที่อยู่ในการหูจักมักคุ้นหูจักมักจีกับบรรดาญาติโยมที่ไปมาหาสู่ว่างานบวชภาคฤดูร้อนเดือนมีนาทุกปีถ้าบ้านเมืองปกติสวดมนต์ข้ามปีก็มีปกติอย่างวันนี้วันที่30นี่ถ้าเส้นชุดประมาณ3 ทุ่มก็หยุดพักวันที่31ก็เวลาประมาณ4 ทุ่มก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีญาติโยมที่มีโอกาสก็มาได้บ่มาก็บ่เป็นหยังหน้าที่สวดมนต์ภาวนาศึกษาเราเรียนพักเพียรเขียนอ่านนี่ก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนแม้กระทั่งญาติโยมที่อยู่ทางบ้านก็เหมือนกันชุมชนใดนะเพื่อนมีการแออัดยัดเยียดเพื่อนห้องว่าคนจำนวนนักเราก็บ่ต้องไปก็ได้อยู่ทางบ้านเราก็ไปสมาทานเราก็ปิกบ้านสวดมนต์ที่บ้านแต่ขอให้ทำบ่อยๆนะเหมือนนักวิ่งนักมวยนักกีฬาทุกแขนงเพื่อนก็จะมีการฝึกกันอยู่เป็นประจำนะคนจะเป็นแชมป์โลกไม่ใช่ว่าตีมวยวันเดียวเป็นแชมป์ได้ปั่นรถถีบขี่รถจักรยานแม้กระทั่งนักทั้งหลายที่เพื่อนเป็นนักแข่งขันขยันหาถ้าเราบ่มีความมานะอดทนเนี่ยก็มันคงเปลี่ยนไปได้ยากวัดวาอารามก็เหมือนกันวัดจังกรรมสร้างมา164 ปีครูบาอาจารย์แต่ละตนก็เสียสละทั้งตัววาจาจิตใจเป็นที่เชิดชูเป็นที่หู้จักเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทุกวัดทุกวาที่เพิ่นมีการจัดกิจกรรมญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านก็สามารถฟังสามารถมีโอกาสได้ไปร่วมได้เนาะไปร่วมได้ในการที่จะช่วยกันส่งเสริมเพราะฉะนั้นการดำเนินกิจกรรมงานวัดงานวางานโรงเรียนงานชุมชนองค์กรทั้งหลายเนี่ยมันจะต้องมีผู้นำนะผู้นำก็คือผบนะผู้บริหารถ้ามันแบบมีผู้บริหารจะต้องเด็ดขาดนะเฉียบขาดแล้วก็ต้องแน่นอนด้วยนะอย่าธรรมาภาพจัดกิจกรรมนะถึงเวลาทำบุญทุกอย่าง9:39เป๊ะต้องทำเลยนะเพราะฉะนั้นถ้ามีจุดยืนไปของตัวเก่ามันก็จะลำบากคนรุ่นหลังก็สืบต่อได้ตัวนะเพราะฉะนั้นยายการของวัดจังกรรมนี้ยินดีแล้วก็ภูมิใจใส่ไว้ในความคิดญาติโยมสาธุชนทุกคนที่เป็นผู้มีส่วนร่วมเนาะว่าจะเป็นตั้งแต่1 สลึงถึง110,000เนาะท่านทั้งหลายก็เสียสละวัดใจกันมาอย่างวันที่9นี่ก็ขึ้น104เพิ่นจะมีการทอดพระป่าของคุณโยมพิสมัยเนาะความจริงอาตมาภาพก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปร่วมการมาจัดกิจกรรมเนี่ยอาตมาตั้งปณิธานเอาไว้ว่าสถานีวิทยุขึ้น104เนี่ยมาจัดกิจกรรมก็จะถวายเพิ่น10,000ต่อปีขึ้น96ก็เหมือนกันอยากทำบุญถวายเพิ่น10,000ต่อปีเหมือนกันเพราะเราอาศัยว่า10,000ต่อปีนะตกเฉลี่ยแล้ววันตะใดเขาก็ทำกันไปได้เพราะว่าอาตมาภาพก็บ่ได้รวยบ่ได้มั่งมูลทุนเท่ามันยังเป็นแท้เป็นว่าแต่ว่าอาศัยวินิอุตสาหะภาคเพียรที่จะคือปัจจัยที่เขาบำรุงสถานีแต่ละเตื้อตลอดจนครูบาอาจารย์ที่จัดกิจกรรมก็เหมือนกันจัดรายการวิทยุของขึ้น104ก็ดีขึ้น96ก็ดีสถานีเพื่อมาได้เรียกร้องอย่างสักอย่างแต่ว่าเขาต้องมีจิตใต้สำนึกเอาใจกิจกรรมเพื่อนมาต่อปีต่อสัปดาห์นี่เท่าไหร่
ขึ้น96เก้ากับผมอาตมาภาพก็ถวายปีละ10,000โดยจิตใจสำนึกขึ้น104ก็เหมือนกันทำได้เหมือนกันทุกรูปแต่มันมีอยู่ว่าเราจะทำหรือไม่แค่เองนะเพราะฉะนั้นท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์นี่เพิ่นก็มีรายจ่ายเดือนละ35,000กล้าไปนะวัดจังกำนี่วัดตอกต่อยขนาดนี้ก็เดือน 3,500เหมือนกันญาติโยมก็มาร่วมกันอาศัยเพิ่นมาสืบชะตามาเจิมรถปูชาเทียนก็ประคับประคองกันไปนะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ทำแล้วเกิดความสบายใจกำลังทรัพย์ก็ทำได้กำลังกำอู้ก็เป็นบุญกำลังจิตใจที่บริสุทธิ์ต่อกันพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่าสจิตตปริโยทะปันนังนะทำจิตใจให้ใส่ถ้าใจเข้าบะใส่ก็อยู่ในขมลขมองมันถึงบะสดบะชื่นนะเพิ่นเขาว่าคึมเนาะฮึมฮึนะเพิ่นว่านะเฮืองเนี่ยจะสุกก็บะสุกจะหล่นก็บะหล่นมันฮึมนะเพราะฉะนั้นทำมันอย่างให้มันใสเพิ่นถึงบอกว่าแจ้งอย่างแจ้งอย่างไฟใสอย่างน้ำนะอย่างครูบาอาจารย์ที่อาตมาภาพไปเป็นนิมนต์บนน่ะล้วนแล้วแต่มีความถนัดนะบางรูปก็เป็นด็อกเตอร์บางรูปก็เป็นมหาบัณฑิตป.โทเนาะบางรูปก็เป็นบัณฑิตนะบัณฑิตธรรมดาบัณฑิตขนาดกลางบัณฑิตสูงสุดนะพ่อครูอ้วนก็เป็นบัณฑิตพ่อนานทัศรีก็เป็นบัณฑิตเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างเครื่องนั้นบวงสรวงเครื่องสะดะนพเคราะห์ถ้าท่านประมาพอเนี่ยโอ้เสียโอกาสถึงมีแล้วนะว่าแหมลายเดือนกว่าจะมีขึ้นมานะช่างคนครูสาวิจิตบรรจงแต่งแต้มให้มันเป็นสีเป็นสันนะบางคนเปิดมาโอ้เขามีสตางค์100บ่มี100เขาก็ทำให้สักบาท2 บาทมันก็เป็นบุญแล้วนะเงิน100เงิน1 บาทของคนตุกดีกว่าเงินแสนเงินหลายล้านของคนรวยที่มีใจบริสุทธิ์นะเพราะฉะนั้นในนามของพระเจ้าประสงค์ประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอกว่าได้จัดกิจกรรมส่วนนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันเหมือนปัญจสาขานะมารวมมาห้อมมารวมมาห่วมมาอุ้มมาตุ้มกันคือมันผ่านไปเป็นปีนะอาหารท่านอยู่ทางบ้านบอกว่าบ้านพระบาทบ้านพระมุนบ้านบ่อหินในอำเภอป่าซางน่าจะแวะมากินข้าวตอนวัดจังกำก็ได้กินข้าวแรงวัดจังกำก็ได้รับรองรับเลี้ยงตัวนะมาเถอะกินมันก็แค่อิ่มเนาะญาติโยมไม่ได้กลัวกินนะกลัวห่อนะงานกิจกรรมบุญนี่นะกลัวเขาห่อไม่ได้นะไม่ใช่ว่าขางว่าจินะเพราะเขาแบ่งเฉลี่ยจะไปฮื้อมันกระจุกนะถ้ากระจุกแน่นอกแน่นท้องแน่นอกถ้ามันลมมันจุกเสียดแน่นหน้าอกมันก็บ่ม่วนนะพระอืดพระอมจะหักก็บ่หักจะอ้วกก็บ่อ้วกเนี่ยเพราะฉะนั้นวัดจังกรรมเลี้ยงได้ถึงเข้าตอนเลี้ยงถึงเข้าแรงนะห่อไปด้วยก็ได้นะเพราะฉะนั้นขออนุโมทนาเนอะกว่าที่ท่านพระอาจารย์พระครูวินัยธรณเรศเนาะท่านเนตรเนาะก็คงจะเดินทางมาถึงแล้วกันเป็นอยู่สันทรายอำเภอหางดงบ่ลืมเพิ่นกำลังเพิ่นคงจะบอกคิดว่ามันจะโวยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางครั้งจัดกิจกรรมงานเทศนาธรรมเนี่ยถ้าเอาไปจัดวันที่31 ธันวาเนี่ยโอ้ทุกเจ้านี่หนังวิ่งมันเพิ่นบ่ค่อยว่างกันเป็นเท่าใดนักวันนี้ตู้จกนี่ก็ได้วัดสันทรายอำเภอหางดงท่านพระอาจารย์ที่เพิ่นมีกิจกรรมอันจัดรายการวิทยุเกาลานกับหนานหลวงเนี่ยที่แรกก็จะนิมนต์หลวงพ่อท่านพระครูอาทรสุขภาพเพิ่นบ่ค่อยอำนวยนะกลัวมันเป็นจะได้จะนึ่งก็เลยยกยอดไปก่อนเนาะก็เลยบ่ได้อะไรเอาลูกเจ้าตัวนี้ผมก็แนะนำมือนะแนะนำมือวัดสันทรายทำมาทีหรือมัดซีนี่ก็วัดต้งหมื่นน้อยอันนี้ก็ประจำนะกุมารละบันก็กุมารในวังก็อายุนักแล้วอายุสูงก็เลยขอเปลี่ยนไปตะคืนนี่เพิ่นซ้ำเป็นหนังวิ่งหลายงานก็เลยบ่ได้มาห่วมกินห่วมทานเป็นกัลยาณมิตรผู้พี่นะอายุสูงกว่า1 ปีเพิ่นก็ยังมาขีดมาตานอยู่ทางนี้ทางนั้นทุกเจ้าเขาเนี่ยถ้างานทำบุญเนี่ยก็ช่วงเจ้าเนี่ยก็จะได้งานเดียวแล้วนะถ้าช่วงบ่ายนี่ได้หลายงานแต่ถ้าเป็นงานขาวดำนี่ก็จะได้งานเดียวเหมือนกันญาติโยมสาธุชนก็เหมือนกันวันนี้เราดำเนินชีวิตมา365 วันกว่าจะเสี่ยงจะสุดไปก็วันนี้ก็วันที่30ละวันพุธนี่ก็จะหมดเดือนแล้วนะจะหมดปีโดยหมดเดือนโดยเนาะแล้ววันนี้เป็นวันแห่งความฝัน
มีความฝันแล้วก็มีความหวังนะฝันว่าอยากจะมีมั่งมูลตุนเต้าฝันแล้วก็หวังว่าจะอยู่ดีมีสุขนะคนที่บ่หวังคนที่บ่ฝันก็คืออย่าง1ผีบ้านะ2คนใกล้จะตาย3คนตายแล้วเนี่ย3ประเภทเนี่ยบ่หวังอย่างละนะมดอะไรตายยากแล้วมดสภาพไว้เนาะแต่เฮาท่านทั้งหลายทั้งผู้ฟังและทั้งผู้ชมที่ได้ยินขึ้น104นี่ก็เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบนะทุกคนเป็นพ่อที่แท้เป็นแม่ที่ถูกเป็นลูกที่กตัญญูนะเป็นครูบาอาจารย์ที่มีคุณธรรมอยู่ในใจนะพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำเนาะพุทธเจ้ามีปัญญาคุณบริสุทธิ์ที่คุณมหากรุณาที่คุณพระธรรมเจ้า84,000พระธรรมขันธ์เป็นการชำระสะสางตนตัวสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นในตัวในตนเนี้ยอยู่กันสุขสบายเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เราท่านทั้งหลายได้มาสร้างบารมีอาตมาภาพและคณะผู้บริหารจัดกิจกรรมเนี่ยบ่มีอันใดอันหนึ่งนอกจากเอาพุทธานุภาพอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงนะธรรมานุภาพอำนาจแห่งพระธรรมเจ้าทั้งปวงสังฆานุภาพอำนาจแห่งพระอริยสังฆเจ้าพระภิกษุ